อ๋อไม่เห็นหน้าเห็นตาเลยอ่ะฮะอยู่ทำไมในเต็นท์อ่ะอ๋อนอนพักไม่มาช่วยพี่ทองแดงถ่ายรูปเลยอ่ะอะไรนะจะมาอยู่เบื้องหลังเหรออยู่เบื้องหน้าที่แม่งนี่ในช่วงภาคเย็นๆเนาะแดดลมตกแล้วเราก็มาทำหน้าที่ของเราอีกช่วงเวลาหนึ่งเนาะบางคนช่วงนี้ก็ถ้าเป็นคฤหัสถ์ก็เลิกงานบางคนก็กำลังทำกับข้าวบางคนก็กำลังตั้งวงส่วนสมณะเชื่อเรานะก็จะมาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าเราก็จะได้มาเจริญจิตตภาวนาเพราะว่าหน้าที่ของคนเราแตกต่างกันออกไปคนที่อยู่ทางโลกนะมีหน้าที่ต้องเลี้ยงดูพ่อแม่เลี้ยงดูลูกดูหลานมีหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบการที่บางคนเนี่ยตกเย็นมาบางคนก็เข้าครัวทำกับข้าวกับปลาบางคนก็ตั้งวงบางคนก็สังสรรค์อันนั้นมันหน้าที่ของเขาที่เขาจะต้องทำเนาะส่วนหน้าที่ของเราเนี่ยคือชิ้นความเป็นพระจริงๆหน้าที่มีไม่มากมีไม่มากในเบื้องต้นหน้าที่หลักของเราคือความภาคเพียรพยายามในการฝึกฝนอบรมในการบ่มนิสัยของเราเมื่อเราฝึกฝนอบรมจนมีหลักแล้วมีธรรมเป็นเครื่องอยู่แล้วไม่มีสิ่งอื่นไม่เครื่องอยู่นะคือเมื่อเรามีธรรมเป็นเครื่องอยู่เนี่ยเราเป็นผู้ที่มั่นคงในศาสนาเราก็สามารถชักชวนคนอื่นเข้ามาชวนคนทั้งหลายเข้ามาดูได้ว่าธรรมะของพระพุทธเจ้าเป็นเช่นไรเพราะเราแจ้งประจักษ์เรามีธรรมเป็นเครื่องอยู่ตัวของเราเองเนี่ยเป็นเครื่องประกันว่าเมื่อศึกษาในหลักธรรมคำสั่งสอนแล้วจะเป็นเช่นไรความอัศจรรย์แห่งธรรมนั้นเราได้พบแล้วเราได้เจอแล้วฉะนั้นเราท่านทั้งหลายเบื้องต้นมาฝึกปฏิบัติพอเรามีธรรมเป็นเครื่องอยู่แล้วเราก็สามารถนำหลักธรรมไปบอกกล่าวคนทั้งหลายชักชวนคนมาดูชักชวนให้คนมาสนใจมาใส่ใจในหลักธรรมทำไมในเบื้องต้นเราบวชปุ๊บเราไม่สั่งสอนคนเลยไม่บอกคนเลยนะถ้าเรายังไม่มีธรรมเป็นเครื่องอยู่เนี่ยคือเราจะไม่เข้าใจในหลักธรรมที่พระเจ้าทรงตรัสไว้ในแต่ละอย่างในโอวาทปาติโมกข์ใน3 ข้อแรกนั้นเนี่ยคือให้เราเนี่ยไปบอกคนทั้งหลายให้เราเนี่ยในเบื้องต้นแล้วไม่ให้คนอื่นทำความชั่วให้ทำความดีทำจิตที่ผ่องใสและการที่เราจะออกไปประกาศศาสนาเนี่ยตัวของเราต้องมีความอดทนเพราะว่าการที่เราจะ
จาริกไปตามสถานที่ต่างๆย่อมมีคนรักบ้างย่อมมีคนเกลียดบ้างผมจึงชอบใจในธรรมที่พระสารีบุตรว่าทำจิตของตนเองดุจแผ่นดินในคราวที่มีพระอาฆาตพระสารีบุตรเนาะเพราะว่าชายสังฆาติไปกระทบไหล่กระทบตัวของพระแล้วเกิดว่าพระสารีบุตรนี้แต่ถือว่าเป็นอัครสาวกเบื้องขวามีความกระด้างมีความเย่อหยิ่งพระเจ้ารู้เช่นนั้นในวันนั้นเนี่ยพระสารีบุตรจะเดินทางให้พระไปเรียกพระสารีบุตรกลับมาเนี่ยพระสารีบุตรตนเองเนี่ยทำจิตของตนเองดุจแผ่นดินแผ่นดินนั้นใครจะทิ้งของหอมของเหม็นใครจะเหยียบใครจะย่ำใครจะถุยน้ำลายใส่ใครจะขากเสลดใส่แผ่นดินไม่เคยโกรธไม่เคยแค้นไม่เคยอาฆาตบุคคลนั้นแหละเนี่ยเวลาที่เราออกจาริกท่านทั้งหลายเราต้องทำใจของเราให้ดุจแผ่นดินเพราะว่ามีคนรักมีคนเกลียดเพราะชีวิตของเราเนี่ยหนีไม่พ้นหรอกนะผมจึงได้คุยบ่อยๆว่าก่อนที่เราจะออกเนี่ยไปพบปะผู้คนหรือว่าประกาศหลักธรรมสิ่งหนึ่งที่เราต้องศึกษาชัดเจนคือโลกธรรมทั้ง8โลกธรรมทั้ง8เนี่ยมันเป็นเครื่องที่ทำให้เราอยู่อย่างมีความผาสุกนะมีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศมีสรรเสริญนินทามีทุกข์มีสุขแล้วเราจะเข้าใจเลยเนาะมีสรรเสริญมีนินทาเนี่ยเราไปตามสถานที่ต่างๆใช่ว่าจะมีคนสรรเสริญเราทุกอย่างทุกครั้งไปนะแต่ว่าบางคราวก็มีคนนินทามีคนกล่าวร้ายว่าร้ายเราเมื่อเราเนี่ยศึกษาในเรื่องของโลกธรรมชัดเจนแล้วเนี่ยเราก็อยู่สบายแต่ถ้าบุคคลใดนะบุคคลใดเนี่ยไม่ได้ศึกษาในเรื่องของโลกธรรมทั้ง8เนี่ยแต่บางคนมียศเสื่อมยศเนี่ยบางคนมีลาภเสื่อมลาภอย่างเงี้ยอยู่ไม่ได้นะครับนะบางคนเนี่ยเวลาคนอื่นสรรเสริญดีใจนะถูกคนอื่นนินทาเศร้าใจเนี่ยคือเราต้องทำใจของให้เป็นกลางบุคคลใดก็ตามนะถ้าศึกษาในเรื่องของโลกธรรมทั้ง8แล้วนะเข้าใจได้ชัดเจนนะไปที่ไหนก็สบายนะการที่เราออกจาริกเช่นนี้คือเราต้องเข้าใจว่านะบางทีนะคนเขาก็เห็นด้วยบางคนก็ไม่เห็นด้วยทีนี้เรายึดมั่นในคำสั่งสอนที่พระเจ้าทรงตรัสไว้เนี่ยเธอตรงจาริกไปเถิดในคราวที่พระองค์ทรงสาวกไปประกาศศาสนาพระองค์ทรงให้ตรัสเลยเธอจงจาริกไปเถิดอย่าไปในเส้นทางเดียว2 รูปคือไปในเส้นทางละรูปประกาศไปเผยแผ่หลักธรรมไปการเผยแพร่หลักธรรมนั้นไม่จำเป็นจะต้องคุยธรรมะเป็นอย่างเดียวคือบางคนบางท่านว่าเราจะต้องคุยธรรมะเป็นอย่างเดียวจึงจะเป็นการเผยแผ่ธรรมที่จริงเนี่ยเราดูอย่างเนาะพระสัชชินะอุปติสสะเห็นความสงบนะไม่ได้คุยธรรมะอะไรเลยนะเห็นอากัปกิริยาแล้วน่าเลื่อมใสอุปติสสะเห็นแล้วเกิดความเลื่อมใสนะจึงเข้าไปถามเมื่อเข้าไปถามแล้วจึงได้บรรลุเป็นพระโสดาปัตติผลไม่ได้โสดาปัตติมรรคนะโสดาปัตติผลนะได้บรรลุนะฉะนั้นเราบางทีเนี่ยการที่เรานิ่งๆสงบเนี่ยเรากำลังประกาศศาสนาเราไปตามสถานที่ต่างๆเนี่ยไปบางที่เขาอาจจะต้อนรับเราหรือไม่ต้อนรับเรานั่นมาเรื่องของเขาแต่เรื่องของเราคือเรื่องการทำใจ
นะเราจะต้องทำใจของเราเนี่ยไม่ใช่ว่าไปที่อื่นนะเขาไม่ต้อนรับเราเราถูกนู่นนี่นั่นหรือเปล่าเนี่ยนะระวังจิตของเราให้ดีนะเพราะว่าถ้าเราไม่ระวังจิตของเราให้ดีจิตนี้แหละที่มันจะเข้ามาเบียดเบียนและทำลายตัวของเราเองเนี่ยบุคคลหนึ่งบุคคลใดเนี่ยทำใจของเราดุจแผ่นดินได้บุคคลนั้นก็สบายเนี่ยเช่นภาษาลีบุตรนะชอบใจภาษาลีบุตรเนี่ยเป็นต้นแบบอะไรหลายๆอย่างเลยนะภาษาลีบุตรเนี่ยต้นแบบแห่งความกตัญญูกตเวทีให้ความเคารพครูอาจารย์มากเลยยกย่องพระอัสสชิเป็นครูอาจารย์รู้ข่าวว่าพระอัสสชิอยู่ทางทิศไหนก็จะหันหัวไปทางทิศนั้นไม่กล้าที่จะหันไปเท้าไปหาครูอาจารย์ของตนเองพระสารีบุตรนี่เป็นต้นแบบคนที่มีความกตัญญูกตเวทีรู้และนึกถึงข้าวของราธพามราธพามนี่เคยใส่บาตรสารีบุตรจำได้ระลึกได้ราธพามอยากจะบวชตอนแก่ที่ว่าบวชตอนแก่เนี่ยเขาไม่อยากให้บวชเหมือนกันนะเพราะอะไรนะโอ้โหบางทีนะคนแก่มีทิฏฐิมีมานะเขาจึงไม่อยากให้บวชหรือพูดง่ายๆว่าผ่านร้อนผ่านหนาวนะยิ่งผมเองเนี่ยดูบางคนบางท่านนี่ก็มองหน้าแล้วก็โอ้รุ่นพ่อคนไหนนะหลายรูปเลยรุ่นพ่อเนี่ยนะต้องมีไม่รูปหลายรูปเท่าไหร่เนาะผมมองกระจกตัวเองยังหนุ่มอยู่เลยนะแต่ว่าบวชตอนแก่เขาไม่อยากให้บวชนะว่าดื้อว่าประมาณนั้นเนาะแต่ภาษาลีบุตรเห็นมีความกตัญญูกตเวทีและลึกได้ว่าราธพามนี่เคยใส่บาตรให้ตนเอง1 ทัพพีนะในวันที่พระพุทธเจ้าองค์ทรงถามราธพามว่าพามเธอยังอยู่ได้อยู่หรือยังอยู่ได้พระพุทธเจ้าข้าแต่ข้าพระองค์อยากจะบวชเนี่ยเลยมีการประชุมสงฆ์เลยนะใครระลึกนึกถึงอุปการะคุณของราธพามได้บ้างคือการประชุมสงฆ์ของพระพุทธเจ้าคือ1เพื่อบัญญัติบางสิ่งบางอย่าง2เพื่อจะประกาศคุณงามความดีหรือว่าบุคคลนั้นเนี่ยเช่นบางคราวเนี่ยพระภิกษุทำผิดมีการประชุมสงฆ์ว่าแล้วก็ถามว่าเธอทำสิ่งนี้จริงไหมพระในสมัยครั้งพุทธกาลนะครับทำผิดและยอมรับจริงๆนะทำผิดและยอมรับจริงๆหรือว่าบางทีเนี่ยประชุมสงฆ์ก็จะประกาศคุณงามความดีในวันที่ประชุมสงฆ์ที่ในเรื่องของว่าถามว่าใครระลึกนึกถึงอุปการะคุณของราธพามได้บ้างภาษาลีบุตรระลึกได้ฉะนั้นเธอเป็นพระอุปชายะบวชให้ทีราธพามเมื่อเขาบวชแล้วก็คือพูดง่ายๆว่าเป็นบุคคลที่ว่าง่ายสอนง่ายไม่ดื้อไม่ดื้อเลยนะไม่ดื้อกับครูอาจารย์ไม่ดื้อกับอุปชายะในข่าวก็หนึ่งพระเจ้าไปหานะเป็นยังไงบ้างสัตธิมหาฤทธิ์ของเธอดีมากพระพุทธเจ้าค่ะดีมากเลยเนี่ยถ้าแบบนี้เนี่ย100ก็ต้องได้ต้องการมาอยู่ได้100ก็ไม่มีปัญหาถ้าเป็นเช่นราธพามนะฉะนั้นบางทีนี่เนาะภาษาลีบุตรเนี่ยต้นแบบหลายๆเรื่องเลยนะครับภาษาลีบุตรเนี่ยผม อ่านสอนคนทั้งหลายให้เป็นพระอรหันต์บอกธรรมคนทั้งหลายเป็นพระอรหันต์สอนได้หมดแล้วครับยกเว้นแม่ของตนเองเนาะก่อนที่ตนเองจะนิพพานนะภาษาลีบุตรเนี่ยก่อนที่ภาษาลีบุตรจะนิพพานนะตรวจดูนะเช็คตัวเองแล้วอายุของตัวเองจะมีอีกเท่าไรเป็นธรรมเนียมว่าพระพุทธเจ้าปรินิพพานก่อนหรือว่าอัครสาวกเบื้องขวาต้องนิพพานก่อนมีการเช็คนะเช็ควันตายนะตรวจดูแล้วเป็นธรรมเนียมของสาวกต้องนิพพานก่อนพระพุทธเจ้า
ตรวจดูแล้วว่ามีอายุเพียง7 วันจึงเข้ากราบพระพุทธเจ้าแต่คุยตามภาษาของเราคือลาไปตายแต่สิ่งหนึ่งที่ยังค้างคาใจอยู่คือสอนคนได้ทั้งหมดเหลือแต่แม่ของตนเองที่ยังสอนไม่ได้แต่พอแม่ของตนเองเนี่ยพูดง่ายๆว่านับถือศาสนาพราหมณ์คติของพราหมณ์คือคนใดเกิดไปแล้วก็จะเป็นพรหมอย่างเดียวแล้วก็นางพรามณีเนี่ยนางพรามณีลึกๆเองก็ไม่ชอบพุทธศาสนาเพราะว่าพระสารีบุตรเนี่ยเอาพี่เอาน้องไปบวชไม่บวชกับหมดเหลือแค่เหลือกี่คนไม่รู้รถไม่เหลือเลยนะเอาไปหมดเลยนะทางพราหมณีเองลึกๆเองนี่ก็ไม่ชอบพุทธศาสนาเพราะว่าพระสารีบุตรเนี่ยขนพี่ขนน้องไปบวชนะลึกๆเองก็ไม่ค่อยชอบนะแต่เมื่อพระสารีบุตรจะเข้าสู่นิพพานนี่ก็คือพูดง่ายๆว่าโปรดคนมาเยอะแล้วก่อนที่ตนเองจะนิพพานเนี่ยไปโปรดแม่ก่อนดีกว่าจึงก็ไปโปรดแม่ทำเหตุให้แม่เนี่ยได้บรรลุเป็นพระโสดาบันด้วยนะเมื่อแม่มีศรัทธาตั้งมั่นแล้วผมชอบใจเนาะที่ว่าจะไปกันใหญ่เนาะคุยเนาะจะไปกันใหญ่แล้วนะเอาไว้ตามตอนต่อไปแล้วกันนะบางทีคุยเรื่องเราเนี่ยมันไปเรื่อยๆครับผมนะมันไปได้เรื่อยแล้วครับนะเรื่องนั้นต่อเรื่องนู้นเรื่องนู้นต่อเนาะไปนี่ก็ไม่จบเลยนะเดี๋ยวก็ไม่จบกันเนาะฉะนั้นก็ให้เราเนี่ยศึกษาในหลักธรรมให้เรามีธรรมเป็นเครื่องอยู่มีธรรมเป็นเครื่องอยู่เมื่อเรามีธรรมเป็นเครื่องอยู่เราก็จะเป็นบุคคลที่มั่นคงในศาสนานี้เราจะไม่งอนแง่นคอนแคนแล้วเราก็จะรักผ้ากาสายะของเราที่เราได้นุ่งห่มแล้วเราจะไม่สลัดผ้ากาสายะทิ้งไปเราจะไม่บอกลาสิกขาบทถ้าเรามีธรรมเป็นเครื่องอยู่นะแต่จากนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับกรรมวิบากอีกเนาะกรรมวิบากของบุคคลนั้นแต่การปฏิบัติธรรมกรรมฐานเนี่ยมันสามารถทำให้เราเนี่ยหลุดพ้นจากกรรมวิบากบางอย่างได้นะเดี๋ยวมีโอกาสจะเล่าให้ฟังเนาะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราก็จะได้กราบพระไหว้พระกันนะคงจะพร้อมกันหมดแล้วเนาะจะพร้อมแล้วจะได้กราบพระไหว้พระเดี๋ยวเดินจงกรมสักหน่อยนึงแล้วกันเนาะคุกเข่าพนมมือขึ้นนะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนะมาสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิหันดมยังบุตตสาภะคะวะโตบุปภาพนมการังกโรมาเสนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมังจังคมนังอธิษฐามิทุติยัมปิอิมังจังคมนังอธิษฐามิตติยัมปิอิมังจังคมนังอธิษฐามิกราบกราบกราบเดี๋ยวเราลุกเดินจงกรมกันสักหลายๆรอบเนาะวันนี้มนต์ลุกเนาะนี่เดินรอบเล็กกันแล้วกันญาติโยมที่ตรงไหนหรือเปล่าอยู่ตรงไหนไหนกันมันอยู่ทางหน้านี่ทำไมมันเปิดไกลมันไม่ถึงนะวันนี้ญาติโยมที่ชมไลฟ์สดอยู่เนาะในช่วงเย็นๆของวันนี้ก็มาอนุโมทนาบุญกุศลกับพระคุณเจ้าของเราพระคุณเจ้าที่ได้เข้าร่วมในโครงการจาริกธรรมตามรอยบาทพระศาสดาวัดดอยเทพนิมิตรตำบลป่าซางอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงรายเนี่ยได้จัดโครงการเพื่อที่จะนำพาคณะพระภิกษุสงฆ์องค์สามเณรอุบาสกอุบาสิกาแม่จีไปจาริกธุดงค์ที่ประเทศอินเดียและเนปาลซึ่งโครงการนี้นำโดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อเนาะพระครูธีรธรรมปราโมทหรือว่าในหลวงพ่อสมเริงธรรมเถโลซึ่งในปีนี้เองก็มีคณะพระภิกษุสงฆ์องค์สามเณรแม่ชีอุบาสกอุบาสิกาเข้าร่วมโครงการก็มีประมาณ70-80ชีวิตเนาะซึ่งในปีนี้เองก็ได้มาพักมาเริ่มต้นที่วัดพระธาตุจอมปิงจังหวัดลำปางเพื่อที่จะเป็นจุดเริ่มต้นซึ่งเราก็มาพักที่นี่สัก3-4 คืนเนาะวันที่25ก็จะได้ออกจาริกกันแล้วในช่วงนี้ก็เห็นภาพพระเดินจงกรมนั่งสมาธิวันที่25ก็จะเห็นภาพพระแบกบริขารเดินไปฉะนั้นญาติโยมทุกคนทุกท่านบางคนก็ทราบบางคนก็ไม่ทราบบางคนก็รู้บางคนก็ไม่รู้ว่ามีพระมีเนรเข้ามาเดินจงกรมมีพระมีเนรมานั่งสมาธิทำวัดสวดมนต์เขามีงานอะไรยังไงเนี่ยก็แจ้งให้ญาติโยมบางคนที่ไม่รู้ไม่ได้รู้เนาะคือเราจะได้ร่วมอนุโมทนาบุญกุศลได้ถูกต้องเนาะเพราะว่าพระภิกษุสงฆ์ที่เขาร่วมในโครงการนี้ก็มาจากที่ทั้ง4มีทั้งประเทศไทยและทางสปป.ลาวเข้ามาร่วมเนาะมาร่วมกันญาติโยมก็เป็นบุคคลที่โชคดีเนาะได้เห็นสมณะบุคคลใดได้เห็นสมณะบุคคลนั้นถือว่าได้มงคลอันสูงสุดในชีวิตแล้วในมงคล38ประการเนี่ยการได้เห็นสมณะเป็นมงคลอันสูงสุดฉะนั้นญาติโยมทุกคนทุกคนก็ร่วมอนุโมทนาบุญกุศลกัน
ฉะนั้นเดี๋ยวพระพุทธเองก็คงจะยุติการใช้เสียงเนาะให้ญาติโยมได้เห็นภาพของพระของเนนเดินจงกรมกันเนาะอ้าวถ้ามีคนถามอะไรนะก็พูดไปถ้ามีคนถามอะไรยังไงนะตอบเข้าไปนะในต่อเอาทุกท่านเอาก็ตั้งไปนั่นแล้วก็เดินให้เห็นเขาอีกเด็กนึงก็ได้แล้วก็สอบถามอะไรก็พูดไปเลยครับผมเขาคนนี้เขาบอกพูดได้ขึ้นสูงมาขึ้นไหมว่าเอาขึ้นก็ได้เพี้ยวขึ้นก็ได้ขึ้นสูงเอาขึ้นก็ได้เจริญพรญาติโยมที่รับชมไลฟ์สดนะครับแล้วก็เจริญพรโยมแม่พนิดาใส่มีกลิ่นแชร์ออกไปเด้อทั้งสองทางรบกวนญาติโยมแชร์ออกไปเพราะการอนุโมทนาบุญกุศลก็เป็นส่วนหนึ่งของการได้บุญเช่นกันเพราะว่าการอนุโมทนาบุญสำเร็จด้วยการอนุโมทนาถึงเราจะไม่ได้ลงมือกระทำเองแต่เราเห็นคนอื่นกระทำแล้วเราก็อนุโมทนามีความปรารถนาดีต่อบุคคลอื่นอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีนะเพราะว่าการประพฤติปฏิบัติการที่เราจะเห็นคนอื่นทำดีแล้วเราจะไปโกรธเคืองเกิดความไม่พอใจอย่างเงี้ยมันไม่ใช่วิสัยของผู้ปฏิบัติเพราะผู้ปฏิบัติส่วนมากจะไม่ยุ่งกับใครไม่ทำให้ใครเดือดร้อนไม่คิดปองร้ายใครมีแต่ความปรารถนาดีชื่นชมอนุโมทนากับคนที่ทำความดี
าญาติโยมไปดูมุม เปลี่ยนมุมกันเนาะโยมญาติโยมที่ดูไลฟ์สดอยู่ก็ดีเปลี่ยนมุมแล้วเราเปลี่ยนมุมดูกันดูมุมเดิมๆเปลี่ยนมุมบ้างแล้วก็ฝากศรัทธาญาติโยมทางบ้านที่ดูอยู่ในต่อช่วยกันกดใจเยอะๆจะได้เปิดการมองเห็นเมื่อคนมองเห็นเยอะๆก็จะมีคนมาร่วมอนุโมทนาเยอะแชร์ออกไปเปิดการมองเห็นการทำบุญภาพแห่งการน่าอนุโมทนาน่าชื่นชมนะเพราะว่าเป็นภาพที่น่าอนุโมทนา
ดูวิวรอบพระธาตุพระธาตุจอมปิงพระธาตุที่เก่าแก่เห็นพระธาตุแล้วให้นึกถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา การได้เห็นสิ่งที่ดีงามคือการได้เห็นพระสมณะผู้กำลังประพฤติปฏิบัติกำลังฝึกตนเองพี่ต้นพี่ต้นครับไม่โยมเขาขยับออกมาเขาบอกว่ามันใกล้แล้วเขาเจ็บหูอันนั้นพี่อนุชิตบอกให้ไปหาด้วยนะฉันก็ไปนะเปลี่ยนมุมเนาะเพื่อความสวยงามเนี่ย เ
เปลี่ยนมุมอีกเราเจริญพรญาติโยมทุกคนเด้อที่ดูไลฟ์สดอยู่ช่วยกันแชร์ออกไปคอมเมนต์ถามเพื่อความรู้ก็ได้หรือว่าอนุโมทนาพิมพ์คำอนุโมทนาก็ได้หรือว่ากดใจก็ได้เพื่อเปิดการมองเห็นนะให้คนมาดูได้มาเห็นภาพแห่งบุญได้มาเห็นภาพแห่งบุญเห็นพระสงฆ์องค์สมณเณรผู้ที่ท่านกำลังประพฤติปฏิบัติก็ขออนุโมทนากับญาติโยมที่ได้ดูพระเจ้าเดินต่อไปเราก็จะไปดูพระเจ้าประสงค์ท่านกำลังภาวนาต่อไปก็จะได้ภาวนาทำวัดเย็นญาติโยมอยู่ทางบ้านก็มาร่วมกันทำวัดเย็นออนไลน์ก็ได้นะใส่หนังสือที่บ้านที่มีอยู่ป่วย
หลังจากที่เราได้เดินจงกรมเสร็จเราก็มานั่งภาวนาต่อกันสักระยะหนึ่งนั่งเท้าขวาทับเท้าซ้ายมือขวาทับมือซ้ายยืดกายให้ตรงดำรงสติเฉพาะหน้าของเราในช่วงแห่งการมาเป็นเพียรในช่วงแห่งการสงบเราต้องกายก็สงบใจของเราก็ต้องสงบสงบไปด้วยธรรมไม่ได้สงบแบบโมหะแต่เราสงบแบบธรรมที่พระเจ้าทรงตรัสไว้คือบางคนเนี่ยสงบนะแต่สงบแบบโมหะสงบแบบหลงแต่เราท่านทั้งหลายเป็นผู้ฝึกฝนอบรมการฝึกฝนเช่นนี้เป็นการอบรมแบบผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเราฝึกเพื่อให้ตัวของเราเป็นผู้ที่หายจากความหลงพวกฤาษีชีพายทั้งหลายฝึกได้สมาธิแล้วก็เป็นผู้หลงในฌานสมาบัติของตนเองแต่เราในผู้ฝึกฝนอบรมเมื่อได้สมาธิเมื่อได้ฌานเราจะไม่หลงแบบพวกฤาษีชีพายเพราะเราเนี่ยฝึกฝนอบรมอยู่ในขอบเขตของพระพุทธศาสนามีหลายๆคนบอกว่าฝึกฝนอบรมสมาธิแล้วกลัวจะติดสมาธิกลัวจะหลงสมาธิคือถ้าเราฝึกฝนอบรมอยู่ในขอบเขตของพุทธศาสนายากที่จะหลงนะยากที่จะติดเพราะเราเป็นผู้ที่ได้ยินได้ฟังหลักธรรมคำสั่งสอนรู้จักเข้ารู้จักออกรู้จักการพิจารณารู้จักแยกแยะยิ่งถ้าเราเดินมรรคในองค์8ในบริบูรณ์สมบูรณ์ตั้งแต่สัมมาทิฏฐิจนถึงสัมมาสมาธิถ้าเรามีมรรคมีองค์8ที่ชัดเจนมีมรรคมีองค์8ที่สมบูรณ์มีความคิดที่ถูกต้องมีการเจรจาที่ถูกต้องมีความคิดที่ถูกต้องมีการงานที่ถูกต้องมีการพูดที่ถูกต้องมีสติที่ถูกต้องมีสมาธิที่ถูกต้องเราไม่ต้องกลัวหลงท่านทั้งหลายแต่ถ้ามรรคมีองค์8ของเราคลาดเคลื่อนไปมรรคใดมรรคหนึ่งอาจจะเป็นผู้หลงได้นะและบุคคลที่จะเข้าสู่อริยมรรคอริยผลนั้นเนี่ยมรรคมีองค์8มันต้องสมบูรณ์และบริบูรณ์สมบูรณ์ถามว่าบุคคลที่จะบรรลุธรรมเนี่ยเดินแค่7มรรคได้ไหม6มรรคได้ไหมไม่ได้ท่านทั้งหลายมรรคมีองค์8เนี่ยมันต้องสมบูรณ์
ที่จริงมรรคมีองค์แปดได้ย่นย่อมาแล้วเนี่ยก็จัดอยู่ในศีลสมาธิปัญญานั่นแหละนะแต่สมาธิที่เนี่ยมันจัดอยู่ในกลุ่มของปัญญาถ้ามรรคมีองค์แปดเนี่ยปัญญาสมาธิศีลแต่ในไตรสิกขานั้นศีลสมาธิปัญญาแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราบางสิ่งบางอย่างเนี่ยเราไม่ต้องไปสงสัยเรามีหน้าที่ทำเพียงแต่เรานั่งเท้าขวาทับเท้าซ้ายมือขวาทับมือซ้ายเนี่ยที่คุยในวันก่อนนู้นศีลมันก็บริบูรณ์ในขณะที่เราเนี่ยนั่งสมาธิถ้าเราถามถึงมรรคมีองค์แปดนะมรรคมีองค์แปดมันก็สมบูรณ์นะสมบูรณ์ตามความสามารถของตนเองแต่เราต้องพัฒนาให้มันสมบูรณ์เต็ม100%คือเราจะเข้าใจเองว่าณเวลานี้อย่างสมมติว่าสัมมาทิฏฐิเรามีทิฏฐิที่ถูกต้องไหมเห็นถูกต้องไหมถูกต้องแล้ววาจาของเราถูกต้องไหมวาจาของเราเนี่ยเรากล่าวไปเบียดเบียนทำร้ายบุคคลอื่นหรือเปล่าเรามีความคิดที่ถูกต้องไหมการงานของเราเนี่ยมันถูกต้องไหมเนี่ยสติสัมปชัญญะของเรามันถูกต้องไหมเนี่ยเมื่อมรรคมีองค์แปดมันสมบูรณ์เนี่ยเส้นทางแห่งมรรคเกิดขึ้นแล้วมรรคมีองค์แปดนี่คือเส้นทางที่จะนำพาให้เราออกจากวัฏสงสารทำไมพระพุทธเจ้าของเราเนี่ยแสดงพระธรรมเทศนากันแรกเนี่ยโปรดพระเจ้าขีทั้งห้าเนี่ยทำไมพระองค์ทรงสอนในเรื่องของมัชฌิมาปฏิปทาคือทางสายกลางเพราะปัจจุบันทั้งห้านั้นเนี่ยเน้นหนักในเรื่องของบำเพ็ญตบะในเรื่องการทรมานตนปกติของนักบวชในยุคก่อนที่พระพุทธเจ้ายังไม่อุบัติขึ้นก็ถือกติว่าต้องทรมานตนแล้วจะได้เป็นพระอรหันต์คือนักบวชในสมัยก่อนเนี่ยเขาแสวงหาทางหลุดพ้นนะเขาหาทุกวิถีทางที่จะหาทางหลุดพ้นแต่เขาหาไม่เจอบางกลุ่มบางคณะก็ต้องทรมานตนเขาก็รู้นะว่ามีกิเลสนะแต่ตาเนี่ยเป็นเหตุให้เกิดกิเลสนะบางคนเนี่ยเอาไม้ทิ่มตาเนี่ยทำให้ตาบอดเพราะว่าเป็นเหตุตาเห็นรูปหรือเห็นสิ่งนู้นสิ่งนี้มันเกิดกิเลสตัดปัญหาเอาไม้ทิ่มตาให้บอดไปแต่ก็ไม่ได้บรรลุนะบางคนเนี่ยว่าหูเนี่ยมันฟังสิ่งที่ดีบ้างไม่ดีบ้างแล้วก่อให้เกิดกิเลสเอาไม้ทิ่มหูให้หูมันหนวกไปห้ามไม่ให้ได้ยินเขาแสวงหาทางหลุดพ้นแต่เขาหาไม่เจอคือไม่ว่าคนเนี่ยในยุคไหนๆเนาะถ้ากล่าวใช้คำว่ายุคไหนๆก็คงจะไม่ผิดแต่ที่เขาจะหาเส้นทางในทางการหลุดพ้นเนี่ยแต่ว่าในยุคไหนๆนั้นเนี่ยจะมีมากมีน้อยเท่านั้นเองถ้ายิ่งในยุคที่สัตว์เนี่ยประสบความทุกข์มากสัตว์นั้นก็จะดิ้นรนหาเส้นทางในการดับทุกข์ออกจากกองทุกข์พระพุทธเจ้าจะบัติขึ้นไม่บัติขึ้นก็ตามเนี่ยทุกข์ก็มีอยู่การเกิดการแก่การเจ็บการตายก็ยังคงมีอยู่แต่ว่าบางช่วงนั้นสัตว์ทั้งหลายเห็นในการเกิดบางทีเนี่ยบางช่วงสัตว์ทั้งหลายไม่เห็นการแก่นะเพราะคนอายุยืนบางช่วงอายุของสัตว์นั้นเนี่ย
ยากนักที่จะเห็นคนตายหรือว่าเห็นคนแก่ คนมีอายุยืนจนเขาหลงว่าชีวิตนี้ไม่แก่ไม่ตายไม่เจ็บกันนะบางช่วงอายุนะแต่ช่วงนั้นเนี่ยสัตว์ที่จะหาหนทางในการออกทุกข์นี่ก็มีน้อยแต่ก็มีนะก็อยากเหมือนกันไม่ใช่ว่าไม่มีนะในการไหนๆเนี่ยสัตว์ทั้งหลายนี่อยากจะออกกองทุกข์แต่ว่าบางช่วงนะบางช่วงอายุของคนตอนนั้นบางทีเนี่ยยิ่งในสมัยครั้งพุทธกาลต้นพุทธกาลที่พระพุทธเจ้าของเราเนี่ยในช่วงที่เกิดเป็นเจ้าชายสิทธัตถะในช่วงนั้นเนี่ยคนทั้งหลายเห็นการเกิดการแก่การเจ็บการตายเห็นแล้วก็อยากจะออกกองทุกข์เนี่ยเพราะสิ่งเหล่านี้เป็นเหตุให้ทุกข์ในช่วงนั้นเนี่ยมีนักบวชที่บำเพ็ญเพียรมากเหลือเกินเนี่ยบางคนเนี่ยคิดว่าการพูดนั้นก่อให้เกิดกิเลสก็หยุดพูดไปคือท่านเหล่านี้อยากจะหาหนทางในการออกจากทางกองทุกข์แต่ไม่รู้ว่าจะหาอย่างไรแม้แต่พระเจ้าของเราในข่าวเป็นพระโพธิสัตว์นะก็ยังไปบำเพ็ญเพียรเช่นนักบวชในสมัยนั้นเราคิดดูบำเพ็ญทุกขกิริยาทั้ง6 ปีนะปัญจวัคคีย์ทั้ง5เนี่ยคอยอุปถากคอยดูแลอยู่แต่ก็ไม่ได้บรรลุธรรมนะเป็นเหตุให้ปัญจวัคคีย์ทั้ง5นี้ไปอยู่ที่ป่าอิสิตนะมฤคทายวันเป็นเหตุให้พระชายสิทธัตถะมหาโพธิสัตว์ตอนนั้นเป็นนักบวชยังไม่ได้เป็นพระพุทธเจ้าแต่เรียกว่าพระพุทธเจ้าไม่ได้นะตอนนั้นยังเป็นนักบวชพระโพธิสัตว์ที่ชื่อว่าสิทธัตถะในอยู่ลำพังพระองค์เองก็เป็นโอกาสให้ตนเองได้ฝึกฝนอบรมเมื่อบรรลุธรรมแล้วเนี่ยนำหลักธรรมเนี่ยในเรื่องของมัชฌิมาปฏิปทาคือทางสายกลางไปสอนปัญจวัคคีย์ทั้ง5เพราะปัญจวัคคีย์ทั้ง5เน้นหนักเรื่องการทรมานตนพระองค์จึงสอนให้เดินในเส้นทางสายกลางเมื่อพระองค์ทรงแสดงพระธรรมจักรวัฏนสูตรจบลงโกฏัญญะได้บรรลุเป็นพระโสดาบันอัญญาสิวัตโกโปโกทัญโยอัญญาได้รู้แล้วหนอคือพระอัญญาโกฏัญญะนรู้ธรรมเป็นรูปแรกพอตั้งจิตประโดปณิธานไว้ในสมัยพุทธเจ้าพระองค์ก่อนนู้นว่าอยากจะได้บรรลุธรรมเป็นองค์แรกของศาสนาตั้งจิตประโดปณิธานไว้ได้ฟังธรรมในเรื่องของมัชฌิมาปฏิปทาคือทางสายกลางที่ประกอบไปด้วยมรรคมีองค์8ฉะนั้นทางสายกลางของพระพุทธเจ้าที่สอนปัญจวัคคีย์ทั้ง5ปัญจวัคคีย์ทั้ง5เนี่ยคือได้ยินทางสายกลางแล้วเข้าใจได้ชัดเจนเลยเพราะตนเองเนี่ยคืออยู่ในการบำเพ็ญเพียรที่สุดโต่งแต่พระพุทธเจ้าของเราดึงกลับมาให้อยู่ในเส้นทางสายกลางพูดคุยธรรมะจึงง่ายต่อการบรรลุธรรมจึงง่ายต่อการเข้าใจจิตตู่การปฏิบัติเนี่ยแบบสุดโต่งเนี่ยมันร้อยลัดมันผูกมัดเอาไว้แต่เมื่อได้ยินคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าแล้วเนี่ยจิตมันคลายท่านทั้งหลายจิตมันคลายจิตมันเบาเป็นเหตุให้โกฏัญญะพราหมณ์ได้บรรลุพระพุทธเจ้าก็ทรงแสดงอนัตตลักขณสูตรข้อนี้เองเป็นเหตุให้พระอัญญาโกฏัญญะได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ฉะนั้นการบำเพ็ญตนเราต้องรู้มัชฌิมาปฏิปทาในเส้นทางสายกลางของเราเนี่ย
ณเวลานี้การปฏิบัติของเราเนี่ยเราคิดว่าเราสุดโต่งหรือว่าย่อหย่อนหรือว่ามันกำลังพอดีแต่เราคิดว่าเส้นทางแห่งการปฏิบัติของเราอยู่ในเส้นทางที่พอดีเรารู้ได้ยังไงว่ามันอยู่ในเส้นทางที่พอดีเส้นทางแห่งอริยมรรคอริยผลที่ขึ้นชื่อว่ามัชฌิมาปฏิปทาเนี่ยเรารู้ตัวของเราหรือยังว่าเราอยู่ในเส้นทางที่มัชฌิมาปฏิปทาเนี่ยการฝึกปฏิบัติธรรมกรรมฐานฝึกปฏิบัติไปการกระทำเช่นนี้สำหรับตัวของเราเองเนาะไปคุยกับอีกรูปหนึ่งบอกว่าท่านเคร่งไปพอไปคุยอีกรูปหนึ่งเนี่ยคือทำเหมือนกันปฏิบัติเหมือนกันเนี่ยไปคุยอีกรูปหนึ่งก็บอกว่าท่านย่อหย่อนเกินไปไอ้การที่เราปฏิบัติเช่นนี้ไปถามอีกรูปหนึ่งก็ว่าท่านเคร่งไปถามอีกรูปหนึ่งก็ว่าย่อหย่อนเกินไปแล้วตกลงเนี่ยเรากำลังเพ่งคัดหรือว่าย่อหย่อนเราจะต้องรู้ในตัวของเราเองการฝึกปฏิบัติธรรมกรรมฐานเนี่ยเราจะต้องชัดเจนรู้ในตัวของเราเองสิ่งที่มันขาดไม่ได้คือมรรคมีองค์8นะถ้าเราอยากจะได้บรรลุธรรมเนี่ยมรรคมันต้องบริบูรณ์สมบูรณ์ที่บางคนบางท่านฝึกฝนอบรมไปที่พลาดโอกาสไปบางทีมรรคมันไม่สมบูรณ์บางทีเนี่ยมรรคที่ไม่สมบูรณ์โดยส่วนมากคนทั้งหลายก็มีวาจาไม่ชอบเราจะต้องทำวาจาของเราให้ชอบวาจาของเราให้ตรงอย่างสมมติว่าสมาธิฏฐิของเราเนี่ยมันถูกต้องแล้วมันดีแล้วการงานของเรามันถูกต้องมันดีแล้วสติของเรามันถูกต้องสติของเราดีแล้วสมาธิของเรามันโอเคแล้วแต่วาจาของเรามันไม่ดีอย่างเงี้ยนะเมื่อวาจาของเรามันไม่ดีมันเป็นวาจาที่ไม่ได้ประกอบไปด้วยมรรคมีองค์8มันเหมือนกับมรรคที่มันขับเคลื่อนไปข้างหน้าเนี่ยมันมีสิ่งที่คอยฉุดไว้คือพูดง่ายๆว่ามรรคใดมรรคหนึ่งถ้าไม่บริบูรณ์ไม่สมบูรณ์เหมือนกับเป็นสิ่งที่ฉุดมรรคทั้งหลายให้ก้าวไปข้างหน้าให้เกิดความล่าช้าเนี่ยบางคนบางท่านเนี่ยเราสังเกตดูได้นะทุกสิ่งทุกอย่างดีหมดนะสมาวาจาเนี่ยวาจามันผิดเพี้ยนไปวาจามันไม่ชอบเนี่ยไม่ได้เป็นสัมมาวาจาโดยส่วนมากเนี่ยคนทั้งหลายก็จะมักในข้อนี้จะขาดหายไปนะบางคนเนี่ยการงานชอบแล้วการงานดีแล้วบางคนมีความดำริถูกต้องแล้วดีแล้วแต่วาจาเนี่ยไม่ดีนะเมื่อวาจาไม่ดีเราเนี่ยจะเข้าสู่อริยมรรคอริยผลได้อย่างไรมรรคมันไม่สมบูรณ์มรรคมันขาดตกบกพร่องไปพระพุทธเจ้าพระองค์สอนให้เราสำรวมวาจาไงสำรวมกายยังไม่พอสำรวมใจยังไม่พอต้องสำรวมวาจาด้วยแต่วาจาของเรามันต้องถูกต้องวาจาของเราไม่ได้เป็นทุพภาษิตวาจาของเราต้องเป็นสุภาษิตที่คนทั้งหลายพลาดอริยมรรคอริยผลก็เพราะว่าบางทีเนี่ยวาจาเป็นทุพภาษิตวาจาไม่ได้เป็นสุภาษิตเลยเนี่ยคือผู้ที่จะเข้าสู่อริยมรรคอริยผลเนี่ย
มรรคเนี่ยสำคัญนะมรรคมีองค์8เนี่ยคือเราจะตัดมรรคใดมรรคหนึ่งไปไม่ได้และจะให้มรรคใดมรรคหนึ่งมันมีกำลังเหนือกว่ามรรคอื่นๆไม่ได้นะอย่างเช่นเราฝึกฝนอบรมเนี่ยชอบสมาธิสมาธิเน้นหนักสมาธิมีกำลังพุ่งวิ่งไปตัวเดียวโดดแบบนี้ก็ยากนักที่จะได้เข้าสู่อริยมรรคอริยผลเนี่ยคนในยุคปัจจุบันเราในที่พลาดมรรคผลนิพพานก็เพราะลักษณะเช่นนี้คือลืมดูองค์มรรคว่ามรรคของตนเองเนี่ยมันขับเคลื่อนไปพร้อมเพรียงกันขนาดไหนถ้าเรารู้ว่าสัมมาสมาธิจิตของเรามันมีสมาธิที่อยู่ในสัมมาในเส้นทางการปฏิบัติแล้วมันมากเกินไปมันวิ่งนำโด่งเข้าไปตรงนี้ขึ้นอยู่กับเราว่าเราจะดึงเขาเข้ามาหรือว่าเราจะพัฒนามรรคที่เหลือเนี่ยให้ไปทันสัมมาสมาธินะอันนี้คุยให้เข้าใจง่ายๆนะคือนี่ขึ้นอยู่กับผู้ฝึกปฏิบัติธรรมกรรมฐานเองว่าเราจะพัฒนามรรคที่เหลือให้มันตามไปทันหรือว่าเราจะดึงมรรคใดมรรคหนึ่งที่มันมีกำลังมากให้ย้อนกลับมาอันนี้ขึ้นอยู่กับตัวของเราเองนะคนทั้งหลายแสวงหาเส้นทางออกจากกองทุกข์ที่พลาดนี้อริยมรรคอริยผลตรงเกิดตรงเนี้ยที่น่าเป็นห่วงนี่คือว่าวาจาเนี่ยวาจาเนี่ยตัวตัดรอนอริยมรรคอริยผลของคนเราเนี่ยวาจามันต้องบริสุทธิ์ท่านทั้งหลายวาจาต้องเป็นวาจาที่เป็นวาจาที่เป็นสุภาษิตทีนี้เราฝึกฝนอบรมไปบางทีเราก็เดินจงกรมนั่งสมาธิเราก็ทำอย่างจริงจังแต่ทำไมต่อไปยังไม่ถึงมรรคผลนิพพานนะเดี๋ยวลองมาดูมรรคของเราท่านทั้งหลายสำรวจมรรคของเราว่ามรรคของเรามันบริบูรณ์ไหมมันสมบูรณ์ไหมเนี่ยวาจาของเราเนี่ยพูดไปมันพังเผลอไปพูดไปโดยขาดสติขาดสัมปชัญญะบางทีก็เป็นวาจาที่ดูหมิ่นดูแคลนเหยียดหยามมันเลยทำให้มรรคนี้หมดกำลังเมื่อมรรคนี้หมดกำลังแล้วเราก็ยากเหลือเกินที่จะเข้าสู่มรรคผลนิพพานผมมีความเชื่อว่าบุคคลหนึ่งบุคคลใดเนี่ยฝึกฝนอบรมมีมรรคองค์8ที่บริบูรณ์สมบูรณ์แล้วไม่ช้าอย่างแน่นอนที่จะได้บรรลุธรรมนะอย่างการงานชอบเนี่ยไม่น่าเป็นห่วงนะเพราะว่าชีวิตความเป็นพระของเราเนี่ยเราไม่ได้ไปเบียดเบียนหรือว่าไปทำการงานที่มันผิดศีลธรรมแต่ถ้าเป็นฆราวาสญาติโยมเนี่ยบางทีเนี่ยบางคนยังมีการงานที่ไม่ชอบยังมีการงานที่ผิดหลักศีลธรรมที่พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงตรัสเนี่ยฆราวาสเป็นเพศที่คับแคบต่อการปฏิบัติบางทีเนี่ยเอามาสำรวจมรรคของตนเองบางทีการงานของตนเองเนี่ยมันเป็นการงานไม่ชอบวาจาบางทีก็วาจาไม่ชอบอีกมีการพูดโกหกมดเท็จทั้งหลายเนี่ยฆราวาสเนี่ยบางทีจะดำเนินมรรค8ให้บริบูรณ์นี่ก็ยากนะแต่ไม่ใช่ว่าทำไม่ได้นะได้เหมือนกันที่พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงตรัสฆราวาสเป็นเพศที่คับแคบ
คับแคบต่อการฝึกปฏิบัติแต่ในเส้นทางที่คับแคบมันก็สามารถเดินไปได้ปฏิบัติไปได้นะแต่เพศของนักบวชเป็นเพศที่กว้างต่อการปฏิบัตินะผมมาสำรวจพิจารณาดูแล้วนะว่าเดี๋ยวมรรคมีองค์8เนี่ยถ้าเป็นนักบวชเช่นเราเนี่ยบางทีเนี่ยมันทำให้บริบูรณ์สมบูรณ์ได้ง่ายนะแต่ถ้าเป็นฆราวาสเนี่ยบางทีเนี่ยการงานของบางคนเนี่ยบางทีมันเป็นการงานที่มันไม่ชอบบางคนก็เป็นการงานที่ผิดศีลธรรมบางคนบางท่านก็เป็นการงานที่พระเจ้าเนี่ยทรงว่าทำสิ่งนี้ไม่ดีนี่ตนเองเนี่ยก็มีศรัทธาในการปฏิบัติคือบางคนบางท่านมีศรัทธาในการปฏิบัติแต่ว่าการงานของตนเองมันไม่ชอบก็นี้มันก็มีตัวดึงคือพูดง่ายๆว่ามีตัวฉุดเราไว้เพราะมรรคของเราไม่บริบูรณ์นั่นเองแต่ไม่ใช่ว่าฆราวาสหมดโอกาสจะได้บรรลุธรรมนะก็มีโอกาสเหมือนกันแต่โอกาสมันก็มีน้อยแต่ถ้าบุคคลหนึ่งบุคคลใดทำมรรคของตนเองให้มันสมบูรณ์ให้มันบริบูรณ์นะบุคคลนั้นก็มีโอกาสเราไม่ต้องไปแปลกใจหรอกที่พระพุทธเจ้าว่าฆราวาสเป็นเพศคับแคบแต่เราก็ต้องนึกว่าไอ้เส้นทางแห่งการคับแคบบางทีมันก็ยังมีทางให้เราเดินอยู่ไม่ใช่ว่าเป็นเส้นทางที่ปิดเนี่ยพระพุทธเจ้าไม่ได้ว่าเป็นเส้นทางที่ปิดแต่พระพุทธเจ้าว่าเป็นเส้นทางที่คับแคบเราก็นึกถึงเส้นทางที่มันคับแคบบางทีมันก็ต้องเดินลำบากผู้พูดเชื่อว่าเราท่านทั้งหลายเคยเดินไปในเส้นทางที่มันแคบๆนะมันไปได้เหมือนกันแต่มันก็ลำบากแต่เส้นทางที่กว้างเนี่ยการเดินเนี่ยมันก็คล่องแคล่วว่องไวนะแต่ถ้าเป็นเส้นทางที่แคบๆเนี่ยมันเดินได้เหมือนกันแต่มันก็ช้าฉะนั้นขึ้นอยู่กับตัวของเราเองนะว่าการฝึกฝนอบรมบ่มนิสัยของเราเนี่ยเราเข้าใจในเรื่องของมรรคมากน้อยขนาดไหนพยายามดูมรรคมีองค์8ของเราเนี่ยว่าตัวไหนมันมีกำลังมากตัวไหนมันมีกำลังน้อยเนี่ยมันต้องสมดุลมันต้องขับเคลื่อนไปพร้อมๆกันสิ่งนี้แหละที่เป็นเหตุให้คนทั้งหลายเนี่ยพลาดโอกาสอริยมรรคอริยผลฉะนั้นให้เราท่านทั้งหลายได้บำเพ็ญเพียรภาวนาฝึกฝนอบรมดูจิตดูใจของเราเดี๋ยวพระพุทธเองจะยุติการใช้เสียงเพื่อให้เราท่านทั้งหลายได้บำเพ็ญเพียรภาวนากันจนกว่าจะได้เวลาในการแผ่เมตตานั่งบำเพ็ญเพียรภาวนานั่งดูจิตดูใจของเราทำก็ได้อยู่เห็นผมว่ามุมนี้ก็ได้เนี่ย
ในมุมนี้ก็ได้อยู่
การเจริญจิตตภาวนาในช่วงนี้ก็สมควรแก่เวลาเราท่านทั้งหลายทำความสึกตัวพร้อมน้อมจิตน้อมใจจิตที่เป็นบุญเป็นกุศลเราจะได้ร่วมกันแผ่เมตตาให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกเกิดแก่เจ็บตายของเราสัตว์ใดที่มีความทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์สัตว์ใดที่มีความสุขนะขอให้สุขยิ่งขึ้นไปเนาะสัพเพสัตตาอาเวลาโหนตุขอสัพพสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นจงเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรต่อกันและกันเลยอาภยาปัชชาโหนตุจงเป็นสุขเถิดอย่าได้บาดเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอานิคาโหนตุจงเป็นสุขเถิดอย่าได้ค
ความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปาริหะรันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้รอดพ้นจากทุกข์โทษเวรภัยอันตรายทั้งปวงจงทุกข์ทั่วหน้าเถิดกาตังปุญญาภารังไมสาเปภาเกียปวันตุเตขอสัพพะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงเหล่านั้นจงเป็นผู้มีส่วนได้เสวยผลบุญที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้บำเพ็ญแล้วนี้เถิดวันนี้ก็ต้องขออนุโมทนากับเราท่านทั้งหลายกันได้มาร่วมกันนะเจริญจิตตภาวนามาร่วมกันสร้างคุณงามความดีกันในช่วงพักเย็นเนาะช่วงต่อไปก็จะได้ทำมาสวดมนต์กันมาสวดมนต์ก็เอาทุกอย่างเนาะเราเนี่ยอะไรเป็นบุญเป็นกุศลบุญที่เกิดจากการภาวนาบุญที่เกิดจากการสวดมนต์ไหว้พระเนี่ยเอาทุกอย่าง ให้เราคุกเข่ามือขึ้นเนาะบอกให้ชาร์จแบตไว้เดี๋ยวก็หมดอ่ะเมื่อกี้ตอนหยุดคุยตั้งนานไม่ชาร์จไว้อ่ะมันจะได้แน่นอ่ะให้เราคุกเข่าบนมือขึ้นเนาะต่อไปจะได้กราบพระพร้อมๆกันเนาะพร้อมกันแล้วกราบเปิดหนังสือไปหน้าที่17หน้าที่17นะโยโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นพระองค์ใดเป็นพระอรหันต์ตรัสรู้เองโดยชอบแล้วสวากขาโตเยนะภะคะวะตาธัมโมพระธรรมคือศาสนาที่พระผู้มีพระภาคเจ้านั้นพระองค์ใดตรัสไว้ดีแล้วสุปฏิปันโนยะสัพพะคะวะโตสาวกสังโฆพระสงฆ์คือผู้ทรงธรรมวินัยซึ่งเป็นสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นหมู่ใดเป็นผู้ปฏิบัติดีแล้วตามมายังภะคะวันตาสะธัมมังสะสังฆังเอเมหิสการเร
หิยาธาระหังอาโรปิเตหิอาภิปุชยามาข้าพระเจ้าขอบูชาอย่างยิ่งซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าพร้อมทางพระสัทธรรมและพระอริยสงฆ์เจ้าทั้งหลายด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้ข้าพระเจ้าได้ยกขึ้นปฏิสถานไว้ดีแล้วในที่อันสมควรอย่างยิ่งเช่นนี้สาธุโนพันเตภควาสุจิราปรินิพพุโตปิพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นแม้ปรินิพพานนานแล้วก็ตามข้าแต่พระองค์ผู้เจริญซึ่งยังประโยชน์อันยิ่งใหญ่แก่สาธุชนทั้งหลายอาชิมาชนะตานุกะปามานาสาเอเมสการเรทุกขตาปันนาการะภูเตปฏิคันหาโตขอจงรับเครื่องสักการะบรรณาการของคนยากทั้งหลายเหล่านี้ด้วยเพื่ออนุเคราะห์แก่ประชุมชนผู้เกิดแล้วในภายหลังด้วยอัมหากังทิคารตาหิตายาสุขายาประโยชน์เพื่อความสุขแก่ข้าพระเจ้าทั้งหลายสิ้นกาลนานเทินอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกสิ้นเชิงตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองพุทธังภวันตาอภิวาเทมิข้าพระเจ้าอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานกราบสวากขาโตภควตาธัมโมพระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้วธรรมังนะมัสสามิข้าพระเจ้านมัสการพระธรรมสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆพระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าปฏิบัติดีแล้วสังฆังนามามิข้าพระเจ้านอบน้อมพระสงฆ์เปิดหน้าต่อไปนะธรรมเฮียงพุทธสาปะคะวะโตบุปภาคณมการังกโรมะเสนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองดมยังพุทธานุสตินะยังกะโรมะเสตังโกปานาภะคะวันตังเอวังกัลลยาโนเกียรติสัตโตอาภัวคาโตก็กิตติศัพท์อันงามของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นได้ฟวงอย่างนี้ว่าเอติปิโสภควาเพราะเหตุอย่างนี้อย่างนี้พระผู้มีพระภาคเจ้านั้นอะระหังเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทโธเป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองวิชาจารณะสัมปันโนเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชาและจารณะสุขโตเป็นผู้ไปแล้วด้วยดีโลกวิทูเป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้งอนุตตรปุริสธรรมสารถิเป็นผู้สามารถฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่าสัทธาเทวมนุสานังเป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายพุทโธเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรมภควาติเป็นผู้มีความจับเริญจำแนกธรรมสั่งสอนสัตว์ดังนี้เปิดหน้าต่อไปนะธรรมยังพุทธาภิกขิติงกะโรมะเสพุทธวาราหันตาวรตาทิคุณาภิยุตโตพระพุทธเจ้าประกอบด้วยคุณมีความประเสริฐแห่งอรหันตคุณเป็นต้นสุทธาภิญาณการุณาทิสมาคตโตมีพระองค์อันประกอบด้วยพระญาณและพระกรุณาอันบริสุทธิ์โพเทสิโยสุชนตากะมะลังวาสุโรพระองค์ได้ทรงกระทำจบที่ดีให้เบิกบานศิรสาชิเนนทังข้าพระเจ้าไหว้พระศรีผู้ไม่มีกิเลสพระองค์นั้นด้วยเสียงกล่าวพุทโธโยสัพพปานินาสารนังเขมามุตตะมัง
พระพุทธเจ้าพระองค์ใดเป็นสารณะอันเกษมสูงสุดของสัตว์ทั้งหลายปัทมานุสติทานาวันทามิตาสิเรนะหังข้าพระเจ้าไหว้พระพุทธเจ้าพระองค์นั้นอันเป็นที่ตั้งแห่งความละลึกองค์ที่หนึ่งด้วยเสียงกล่าวพุทธัสสะสมิทาโสวาพุทโธเมสามิกิสโรข้าพระเจ้าเป็นทาสของพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าเป็นนายมีอิสระเหนือข้าพระเจ้าพุทโธทุกขาสักขาตาจาวิทาตาจาหิตาสเมพระพุทธเจ้าเป็นเครื่องกำจัดทุกข์และทรงไว้ซึ่งประโยชน์แก่ข้าพระเจ้าพุทธาสาหังนิยาเทมิสาเรรันชีวิตันจิตังข้าพระเจ้ากายถวายชีวิตนี้แด่พระพุทธเจ้าวันทานโตหังจาริสามิพุทธาเสวสุโพธิตังข้าพระเจ้าผู้ไว้อยู่จะประพฤติตามซึ่งความตรัสรู้ดีของพระพุทธเจ้านาทิเมสารนังอัญญาพุทโธเมสารนังวรังสารณะอื่นของข้าพระเจ้าไม่มีพระพุทธเจ้าเป็นสารณะอันประเสริฐของข้าพระเจ้าเอเตนะสัจวัชเชนะวัฏเถยังสัตตุสาสเนด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ข้าพระเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดาพุทธังเมวันธรรมาเดนะยังปุญญังปัสสุตังอิทาข้าพระเจ้าผู้ไว้อยู่ซึ่งพระพุทธเจ้าได้ควรขวายบุญได้ในบัดนี้สัพเพปิอันตรายะเมมาเหสงตาสเตชะสาอันตรายทางปวงอย่าได้มีแก่ข้าพระเจ้าด้วยเดชแห่งบุญนั้นกายเยนะวาจายวัจเจตสาวาด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดีพุทเทกุกัมมังปะกตังมยายังตามหน้าติเตียนอันใดที่ข้าพระเจ้าในพระพุทธเจ้าพุทโธปฏิคันหตุอาชยันตังขอพระพุทธเจ้าโมซึ่งโทษล่วงเกินอันนั้นกาลันตาเรสังวริทงวาพุทเทเพื่อการสำรวมระวังในพระพุทธเจ้าในการต่อไปเปิดหนังสือหน้าต่อไปนะหันธรรมเฮยังธรรมานุสตินยังกะโรมะเสสวาคาโตภะคะวะตาธัมโมพ
พระสิ่งที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสแล้วสันทิฏฐิโกเป็นสิ่งที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติพึงเห็นได้ด้วยตนเองอากาลิโกเป็นสิ่งที่ปฏิบัติได้และให้ผลได้ไม่จำกัดการเอหิปัสสิโกเป็นสิ่งที่ควรกล่าวกับผู้อื่นว่าท่านจงมาดูเถิดโอปานายิโกเป็นสิ่งที่ควรน้อมเข้ามาใส่ตัวปัจจัตตังเวทิตาโอวินโยหิติเป็นสิ่งที่ผู้รู้ก็รู้ได้เฉพาะตนดังนี้หันธรรมยังธรรมาปิขิติงกะโรมะเสสวาคาตาตาทิคุณโยขาวเสนาเสยโยพระธรรมเป็นสิ่งที่ประเสริฐเพราะประกอบด้วยคุณคือความที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้วเป็นต้นโยมาคาปากาปริยติวิเอโทเป็นธรรมอันจับแนกเป็นมรรคผลปริยัติพิธารีเป็นธรรมทรงไว้ซึ่งผู้ทรงธรรมจากการตกไปสู่โลกที่ชั่วมหังตมหารา วรธรรมเมตังข้าพระเจ้าไหว้พระธรรมอันประเสริฐนั้นฟังพระธรรม
สังขานุสตินยังกะโรมักเสสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังใส่ตรงไม่ใส่ไม่ตรงหันเดมียังสังขาริกิติงกะโรมักเสสัทธามีสิ้นเป็นต้นอันบวรวันทางมหันตามยานาคานังสุทางข้าพระเจ้าอริยเจ้าเหล่านั้น
อันบริสุทธิ์ด้วยดีสังโฆโยสัพพปานินาสารนังเขมามุตตามังพระสงฆ์ได้เป็นสารณะอันกเกษมสูงสุดของสัตว์ทั้งหลายตติยานุสติทานาวันทามิตังสิเรนะหังข้าพระเจ้าทรงหมู่นั้นอันเป็นที่ตั้งแห่งความระลึกองค์ที่ด้วยเสียงเก่าภาษาสามิทาโสวาโพเมสามิเกียสโรข้าพระเจ้าทาสของพระสงฆ์พระสงฆ์เป็นนายเมียอิสระเนื้อข้าพระเจ้าก่อทุกขาสาขาตาจาวิทาตาจาหิตาสะเมพระสงฆ์เป็นเครื่องกำจัดทุกข์และทรงไว้ซึ่งประโยชน์แก่ข้าพระเจ้าสังฆาสาเทมิสาเอรังชีวิตันทิทังข้าพระเจ้ามอบกายถวายชีวิตนี้แด่พระสงฆ์วันทันโตหันจาริสามิสังฆาโสปฏิปันนธรรมข้าพระเจ้าผู้ไว้อยู่จะประพฤติตามซึ่งความปฏิบัติดีของพระสงฆ์นาทิเมนังอันทุโทเมสารนังวรังสารนาอื่นของข้าพระเจ้าไม่มีพระสงฆ์เป็นสารนาอันประเสริฐของข้าพระเจ้าเอเตนะสัจวัชเชนะวัฏเถยะสาตุสาสเนด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ข้าพระเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดาสังฆังเมวันธรรมาเนนะยังปุญญาปัสสุตังเอทาข้าพระเจ้าผู้ไว้อยู่ซึ่งพระสงฆ์ได้ควรขวายบุญใดในบาทนี้สัพเพปิอันตรายาเมมะเหสงตาสเตชัสสาอันตรายทางปวงอย่าได้มีแก่ข้าพระเจ้าด้วยเดชแห่งบุญนั้นกายเยนะวาจายวเจตสาวาด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดีสังเคกุกรรมังปะกตังมยายังเตียนอันใดที่ข้าพระเจ้ากระทำแล้วในพระสงฆ์สังโฆปฏิคันหตุอาชยันตังขอพระสงฆ์จงโง่ซึ่งโทษล่วงเกินอันนั้นการันตะเรสังวริตวงวัสเคเพื่อการสำรวมระวังในพระสงฆ์ในการต่อไปเปิดหนังสือไปหน้าที่99นะหน้าที่99นะ
หันธรรมยังธรรมจักกปวัตนสุตตะปาทังพนมะเสเอวเมสุตังเอกังสะมะยังภะคะวาภาราณสิยังวิหารติอิสิปตะเนมิขทาเยตาตระโคภะคะวาปัญจวาคิเยภิกขุอามันเตสิข้าพระเจ้าได้สดับมาอย่างนี้สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ทรงไว้ซึ่งพระมหากรุณาธิคุณเสด็จประทับอยู่ที่ป่าอิสิตันมาฤคทายวันใกล้เมืองพาราณสีในเวลานั้นพระองค์ได้ตรัสเตือนพระภิกษุปัญจวัคคีย์ว่าท้าวเวเมภิกขเวอันตาดูก่อนภิกษุทั้งหลายที่สุดแห่งการกระทำสองอย่างเหล่านี้มีอยู่ปาปาชิเตนานาเสวิตาภาเป็นสิ่งที่บรรพชิตไม่ควรข้องแวะเลยโยจายังกาเมสุกามสุขัลลิกานุโยโคนี่คือการประกอบตนพัวพันอยู่ด้วยความใคร่ในกามทั้งหลายฮิโนเป็นของต่ำสามคัมโมเป็นของชาวบ้านป่วยตัวชานิโกเป็นของชั้นปุถุชนอานาริโยไม่ใช่ข้อปฏิบัติของพระอริยเจ้าอานาถสันหิโตไม่ประกอบด้วยประโยชน์นี้อย่างหนึ่งโยจายังอัตตกิรมัฐานุโยโคอีกอย่างหนึ่งคือการทรมานตนให้ลำบากทุกข์ก็เป็นสิ่งนำมาซึ่งทุกข์อานาริโยไม่ใช่ข้อปฏิบัติของพระอริยเจ้าอานาถสันหิโตไม่ประกอบด้วยประโยชน์เลยเอเตเตภิกขเวหุโปอะเตอนุปคัมมามาชิมาปฏิปทาดูก่อนภิกษุทั้งหลายข้อปฏิบัติเป็นทางสายกลางไม่เข้าไปห้าส่วนแห่งการกระทำสองอย่างนั้นมีอยู่ตถาคตเตนะอภิสัมพุทธานี่ข้อปฏิบัติที่ตถาคตได้ตรัสรู้พร้อมเฉพาะแล้วจากขุการณีเป็นเครื่องกระทำให้เกิดจักษุญาณการณีเป็นเครื่องกระทำให้เกิดญาณอุปสัมมาญาเพื่อความสงบอาภิญญาญาเพื่อความรู้ยิ่งสัมโพธายาเพื่อความรู้พร้อมนิพพานายสังวัตติเป็นไปพร้อมเพื่อนิพพานกาตมาจะสาภิกขเวมาชิมาปฏิปทาดูก่อนภิกษุทั้งหลายข้อปฏิบัติเป็นทางสายกลางอย่างไรเล่าอายะเมวะอริโยอาทังคิโกมัคโคข้อปฏิบัติเป็นทางสายกลาง
คือข้อปฏิบัติเป็นหนทางอันประเสริฐประกอบด้วยองค์8ประการนี้เองไสยทิทางได้แก่สิ่งเหล่านี้คือสัมมาทิฏฐิความเห็นชอบสัมมาสังกัปโปความดำริชอบสัมมาวาจาการพูดจาชอบสัมมากัมมันโตการงานชอบสัมมาอาชีโวความเลี้ยงชีพชอบสัมมาวายาโมความภาคเพียรชอบสัมมาสติความระลึกชอบสัมมาสมาธิความตั้งใจมั่นชอบอายังโคสาภิกขเวมาชิมาปฏิปทาดูก่อนภิกษุทั้งหลายข้อปฏิบัติเป็นทางสายกลางตถาคตเตนะอภิสัมพุทธาเป็นข้อปฏิบัติที่ตถาคตได้ตรัสรู้พร้อมเฉพาะแล้วจักขุการณีเป็นเครื่องกระทำเกิดจากสุญาณการณีเป็นเครื่องกระทำให้เกิดญาณโอปัสสมายาเพื่อความสงบอาภิญญายาเพื่อความรู้ยิ่งสัมโพธายาเพื่อความรู้พร้อมนิพพานายาสังวัตติเป็นไปพร้อมเพื่อนิพพานอิทังโคปนาภิกขเวตุขังอริยสัจจังดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็อริยสัจคือทุกข์นี้มีอยู่ชาติปิทุกขาคือความเกิดก็เป็นทุกข์ชราปิทุกขาความแก่ก็เป็นทุกข์มรณะปิทุกขังความตายก็เป็นทุกข์โสกปริเทวทุกขมานาสุปายาสาปิทุกขาความโศกความรำไรรำพันความไม่สบายกายความไม่สบายใจความคับแค้นใจก็เป็นทุกข์อาปิเยหิสัมปโยโคทุกโขความประสบกับสิ่งไม่เป็นที่รักที่พอใจก็เป็นทุกข์ปิเยหิวิปโยโคทุกโขความพลัดพรากจากสิ่งเป็นที่รักที่พอใจก็เป็นทุกข์ยามปิชังนรปฏิตัมปิทุกขังมีความปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นก็เป็นทุกข์สังขิเตนะปัญจุปาทานะขันธาทุกขาว่าโดยย่ออุปาทานขันธ์ทั้งห้าเป็นตัวทุกข์ปานาภิกขเวทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็อริยสัจคือเหตุให้เกิดทุกข์นี้มีอยู่ยายังตัณหานี่คือตัณหาโอยโนภวิกาอันเป็นเครื่องทำให้มีการเกิดอีกนันทิราคะสหคตาอันประกอบอยู่ด้วยความกำหนัดด้วยความเพลินตาตาราปินันทินีเป็นเครื่องให้เพลินอยากยิ่งในอารมณ์นั้น
สยทิทางได้แก่ตัณหานี่คือกามตัณหาให้กามภาวะตัณหาตัณหาในความมีความเป็นวิภาวะตัณหาตัณหาในความไม่มีไม่เป็นอิทังโคปนาปิกขเวทุกขนิโรธอริยสัจจังดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็อริยสัจคือความดับเหลือแห่งทุกข์นี้มีอยู่โยตัสสะเยวตาหายะอาเสสะวิราคะนิโรธโธนี่คือความดับสนิทเพราะจางไปโดยไม่เหลือของตัณหานั่นเองจาโคเป็นความสละทิ้งปาตินิสัตโคเป็นความสละคืนมุตติเป็นความปล่อยอานารโยเป็นความทำไม่ให้ที่อาศัยซึ่งตัณหานั้นอิทังโคปนาภิกขเวทุกขานิโรธคามิเนียปฏิปทาอริยสัจจังดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็อริยสัจคือข้อปฏิบัติที่ทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์นี้มีอยู่ว่าอาริอาทังคิโกมาโคนี่คือข้อปฏิบัติเป็นหนทางอันประเสริฐประกอบด้วยองค์8ประการนี้เองไสยทิทางได้แก่สิ่งเหล่านี้คือสัมมาทิฏฐิความเห็นชอบสัมมาสังกัปโปความดำริชอบสัมมาวาจาการพูดจาชอบสัมมากัมมันโตการทำการงานชอบสัมมาอาชีโวความเลี้ยงชีพชอบสัมมาวายาโมความภาคเพียรชอบสัมมาสติความระลึกชอบสัมมาสมาธิความตั้งใจมั่นชอบอิทังทุกขังอริยสัจจันติเมภิกขเวบุพเพอนันโนสุเตสุทัพเมสุจักขุงอุทัปทิยานังอุทปปาทิปัญญาอุทปปาทิวิชชาอุทปปาทิอาโลโกอุทปปาทิดูก่อนภิกษุทั้งหลายจากสุขเกิดขึ้นแล้วแก่เราญาณเกิดขึ้นแล้วแก่เราปัญญาเกิดขึ้นแล้วแก่เราวิชชาเกิดขึ้นแล้วแก่เราแสงสว่างเกิดขึ้นแล้วแก่เราในธรรมที่เราไม่เคยฟังมาแต่ก่อนว่าอริยสัจคือทุกข์เป็นอย่างนี้อย่างนี้ดังนี้ตังโคปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญเยยันติอริยสัจคือทุกข์นั้นแลเป็นสิ่งที่ควรกำหนดรู้ดังนี้ตังโคปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติว่าก็อริยสัจคือทุกข์นั่นแลเรากำหนดรู้ได้แล้วดังนี้
อิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจันติเมภิกขเวบุพเพอนันโนสุเตสุทังเมสุจักขุงอุทธปาทิญาณอุทธปาทิปัญญาอุทธปาทิวิชชาอุทธปาทิอาโลโกอุทธปาทิดูก่อนภิกษุทั้งหลายจากสุขเกิดขึ้นแล้วแก่เราญาณเกิดขึ้นแล้วแก่เราปัญญาเกิดขึ้นแล้วแก่เราวิชชาเกิดขึ้นแล้วแก่เราแสงสว่างเกิดขึ้นแล้วแก่เราในธรรมที่เราไม่เคยฟังมาแต่ก่อนว่าอริยสัจคือเหตุให้เกิดทุกข์เป็นอย่างนี้อย่างนี้ดังนี้ตังโคปานิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปหาตาพันติว่าก็อริยสัจคือเหตุให้เกิดทุกข์นั่นแลเป็นสิ่งที่ควรละเสียดังนี้ตังโคปานิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปาหินันติว่าก็อริยสัจคือเหตุให้เกิดทุกข์และเราละได้แล้วดังนี้อิทังทุกขนิโรธโธอริยสัจจันติเมภิกขเวบุพเพอนันโนสุเตสุทัพเมสุจักขุงอุทธปาทิญาณังอุทธปาทิปัญญาอุทธปาทิวิชชาอุทธปาทิอาโลโกอุทธปาทิดูก่อนภิกษุทั้งหลายจากสุขเกิดขึ้นแล้วแก่เราญาณเกิดขึ้นแล้วแก่เราปัญญาเกิดขึ้นแล้วแก่เราวิชชาเกิดขึ้นแล้วแก่เราสว่างเกิดขึ้นแล้วแก่เราในธรรมที่เราไม่เคยฟังมาแต่ก่อนว่าอริยสัจคือความไม่เหลือแห่งทุกข์เป็นนี้อย่างนี้ดังนี้ตังโคปานิทังทุกขนิโรธโธอริยสัจจังสาจิกาตพันติว่าก็อริยสัจคือความดับไม่เหลือแห่งทุกข์นั่นแลเป็นสิ่งที่ควรทำให้แจ้งดังนี้ตังโคปานิทังทุกขนิโรธโธอริยสัจจังสาจิกตันติว่าก็อริยสัจคือความดับไม่เหลือแห่งทุกข์นั่นแลเราทำให้แจ้งได้แล้วดังนี้อิทังทุกขนิโรธคามินิปฏิปทาอริยสัจจันติเมภิกขเวบุพเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทธปาทิญาณังอุทธปาทิปัญญาอุทธปาทิวิชชาอุทธปาทิอาโลโกอุทธปาทิดูก่อนภิกษุทั้งหลายจากสุขเกิดขึ้นแล้วแก่เราญาณเกิดขึ้นแล้วแก่เราปัญญาเกิดขึ้นแล้วแก่เราวิชชาเกิดขึ้นแล้วแก่เราแสงสว่างเกิดขึ้นแล้วแก่เราในธรรมที่เราไม่เคยฟังมาแต่ก่อนว่าอริยสัจคือข้อปฏิบัติที่ทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์เป็นอย่างนี้อย่างนี้ดังนี้ตังโคปานิทังทุกขนิโรธคามิ
ปฏิปทาอริยสัจจังภาเวตาพันติว่าก็อริยสัจคือข้อปฏิบัติที่ทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์นั้นแลเป็นสิ่งที่ควรทำให้มีดังนี้ตังโคปานิทังทุกขนิโรธคามิปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติว่าก็อริยสัจคือข้อปฏิบัติที่ทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์นั้นแลเราทำให้เกิดมีได้แล้วดังนี้ยาวะเกวันจะเมปิกขเวอิเมสุจตัวสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังยะถาภูตังญาณทัสสนะนาสุวิสุทธังอาโหสิดูก่อนภิกษุทั้งหลายปัญญาเครื่องรู้เห็นตามมีปริวาสามมีอาการ12เช่นนั้นในอริยสัจทั้งสี่เหล่านี้ยังไม่เป็นของบริสุทธิ์หมดจดด้วยดีแก่เราใดเนวตาวาหังภิกขเวสเทวะเกโลเกสมาระเกสพรามเกสสมณพรามนิยาปัจฉายสัตวมโนสายาอนุตตรังสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงดูก่อนภิกษุทั้งหลายตลอดกาลเรายังไม่ปฏิญญาว่าได้ตรัสรู้พร้อมเฉพาะแล้วซึ่งอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณในโลกพร้อมทั้งเทวโลกมรโลกพรหมโลกในหมู่สัตว์พร้อมทั้งสมณพราหมณ์พร้อมทั้งเทวดาและมนุษย์ยะโตจักโขเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวะทัสสะการังยะถาภูตังญาณทัสสนังสุวิสุทังอาโหสิดูก่อนภิกษุทั้งหลายเมื่อใดปัญญาเครื่องรู้เห็นตามที่เป็นจริงมีปริวาสสามมีอาการ12เช่นนี้ในอริยสัจทั้งสี่เหล่านี้เป็นของบริสุทธิ์หมดจดด้วยดีแก่เราอันทิขเวสเทวะเกโลเกสมาระเกสพรามเกสัสมณพรามนิยาปัสสายสเทวมนุสายานุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงดูก่อนภิกษุทั้งหลายเมื่อนั้นเราปฏิญญาณว่าได้ตรัสรู้พร้อมเฉพาะแล้วซึ่งอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณในโลกพร้อมทั้งเทวโลกมรโลกพรหมโลกในหมู่สมณพราหมณ์พร้อมทั้งเทวดาและมนุษย์ญาณัญจะปนะเมภิกขเวทัสสนังอุทธัปปาติดูก่อนภิกษุทั้งหลาย
ก็ญาณและทัศนะได้เกิดขึ้นแล้วแก่เราอาโกปาเมวิมุตติว่าความหลุดพ้นของเราไม่กลับกำเริบอายมันติมาชาติความเกิดนี้เป็นการเกิดครั้งสุดท้ายนาทิธาเนปุนาภโวติบัดนี้ความเกิดอีกย่อมไม่มีดังนี้อิทัมโวจะปะเข้าวาพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสธรรมปริยายอันนี้แล้วอาตมานาปัญจวาคิยาปิโคภควโตภาสิตาอภินันทุงพระภิกษุเจ้าวาคีก็มีใจเกิดมาสิทธิของพระผู้มีพระภาคเจ้าอิมาสมิงจะปนวัยยาการมาสมิงปัญญมาเนก็แลเพื่อวัยยาวันนี้อันพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสอยู่กายสัมมาโตโกนทัญญาสวิรชังปิตมะนังธรรมจักขุพุทธปาลีในธรรมอันปราศจากทุลีปราศจากมลทินได้เกิดขึ้นแล้วแก่พระผู้มีอายุโกนทัญญายังกินจิสมุทัยธรรมมังสัพพันตังนิโรธธรรมมันติว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีอันเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งทั้งปวงนั้นมีอันดับไปเป็นธรรมดาภาวัตติเตจะภควตาธรรมจักเกก็คันเมื่อธรรมจักอันพระผู้มีพระภาคเจ้าให้เป็นไปแล้วภูมาเทวาสัตถมนุษสาเวสุงเหล่าภูมาเทวดาก็ยังเสียงให้วันลือลั่นเอตัมภควตาภาราณสิยังอิสิปตะเนมิกตาเยอนุตตรังธรรมจักกังปวัตติตังอปฏิวัติยังสมณเณนวาพรหมเณนวาเทเวนวามาเลนวาพรหมุนาวาเกณจิวาโลกัสสมินติว่านั่นคือไม่มีจากอื่นใดอันพระผู้มีพระภาคเจ้าให้เป็นไปแล้วในป่าอิสิตนะมฤคทายวันใกล้เมืองพาราณสีอันสมณพราหมณ์เทวดามารพรหมและใครๆในโลกยังไม่ให้เป็นไปได้แล้วดังนี้ภูมานังเทวานังสัทธังสุตวาจาตุมหาราชิกาเทวาสัทธมโนสาเวสุงเจ้าเหล่าฉันได้ฟังเสียงของเทพเจ้าเหล่าชั้นพรหมเทวดาแล้วก็ยังเสียงให้บรรลือลั่นจาตุมหาราชิกานางเทวานางสัตตังสุตวาทวติงสาเทวาสัทธมโนสาเวสุงเทพเจ้าเหล่าชั้นดาวดึงได้ฟังเสียงของเทพเจ้าเหล่าชั้นจาตุมมหาราชแล้ว
ก็ยังเสียงให้บรรลือลั่นทาวติงสานังเทวานังสัตสุตวายามาเทวาสัทธมโนสาเวสุเทพเจ้าเหล่าชั้นยามาได้ฟังเสียงของเทพเจ้าชั้นดาวดึงส์แล้วก็ยังเสียงให้บรรลือลั่นยามานังเทวานังสัทธังสุตวาตุสิทเทวาสัทธมโนสาเวสุงเทพเจ้าเหล่าชั้นดุสิตได้ฟังเสียงของเทพเจ้าเหล่าชั้นยามาแล้วก็ยังเสียงให้บรรลือลั่นตุสิตานังเทวานังสัตตังสุตวานิมมานรติเทวาสัตตมนุสสาเวสุเทพเจ้าเหล่าชั้นนิมมานรดีได้ฟังเสียงของเทพเจ้าเหล่าชั้นดุสิตแล้วก็ยังเสียงให้บรรลือลั่นนิมมานรตินังเทวานังสัทธังสุตวาปรณิมิสวาสวัตติเทวาสัทธมโนสาเวสุงเทพเจ้าเหล่าชั้นปรณิมิสวัตได้ฟังเสียงของเทพเจ้าเหล่าชั้นนิมมานรดีแล้วก็ยังเสียงให้บรรลือลั่นปารณียมิสวาสวัตติเทนางสัตตังสุตวาพระมะเทวาสัทธมโนสาเวสุงเทพเจ้าที่เกิดในพรหมได้ฟังเสียงของเทพเจ้าเหล่าชั้นปรณียมิสวาสวัตดีแล้วก็ยังเสียงให้บรรลือลั่นเอตังภควตาภาราณสิยังอิสิปตาเนมิกทายอนุตตรังธรรมจักกังปวัตติอาปฏิวัติยังสามเณรวาพระนวาเทเวนวามาเรนวาพระมุนาวาเกณจิวาโลกาสมินติว่านั้นจากคือธรรมไม่มีจากอื่นสู้ได้อันพระผู้มีพระภาคเจ้าให้เป็นไปแล้วในป่าอิสิตทายวันใกล้เมืองพาราณสีอันสมณพราหมณ์เทวดามารพรหมและไข่ในโลกยังไม่ให้เป็นไปได้ดังนี้อิติหะเตนะคะเนนะเตนะโมเตนะยะวะพระมโลกาสัตโตอาปุคันติโดยขณะหนึ่งครู่หนึ่งนั้นเสียงขึ้นไปถึงพรหมโลกด้วยประกาศนี้อายัญจตัสสังหาสิโลกัตตุสังกัมปิสังปะกัมปิสัมปะเวทีทั้งหมื่นโลกธาตุนี้ได้หวั่นไหวสะเทือนสะท้านลั่นไปอาปมหาโนจะโอลาโรโอภาโสโลเกปาตุโหสีทั้งแสงสว่างอันยิ่งไม่มีประมาณได้ปรากฏแล้วในโลกอาติกรรมเมวะเทวานังเทวานุภาวัง
ลวงเทวานุภาพของเทพยดาทั้งหลายเสียหมดอาทาโคภควาอุทานังอุทาเนสิอัญญาสิวัตโพโกทันโยอัญญาสิวัตโพโกทันโยติอิติหิทังโกทันยาสาลำดับนั้นแลพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงเปล่งอุทานว่าโกฏัญญาได้รู้แล้วหนอผู้เจริญเพราะเหตุนั้นนามว่าอัญญาโกฏัญญานี้นั่นเทียวอัญญาโกฏัญโยตเววนามังอาโหสิติได้มีแล้วแก่พระผู้มีอายุโกฏัญญาด้วยประกาศนี้แลต่อมหาสมัยไหมไม่เอาเนาะไม่เอาก็กวดน้ำนะนึกว่าจะต่อมหาสมัยกันอีกนะเห็นฟังเสียงแจ้วเลยเนาะนี่ของขึ้นแล้วเนี่ยนะสวดมนต์แล้วของขึ้น95นะกวดน้ำตอนเย็นนะกวดน้ำตอนเย็นนะ95เนาะหันธรรมยังอุดิสนาทิธานาคาทายโยพนามะเสเยมินาปุญญากรรมเมนาด้วยบุญนี้อุทิศให้อุปชายาผู้โนตาราอุปชาผู้เลิศคุณอาจารย์อาจารย์ผู้เกื้อหนุนมาตาปิตาจายาตกาทั้งพ่อแม่และปวงญาติสุริโยจันทิมาราชาสุนจันและราชาอุณวันตานราปิจาผู้ทรงบุญทรงชาติพระมะอินทราชาองค์มาและอินทราชโลกปาราชเทวตาทั้งถวยเทพและโลกบาลโมมิตามโนสาจายมราชมนุษย์มิตรมาชาตาเวริกาปิจาผู้จองผ่านสาเพสตาสุขีหนตุขอให้สุขสารทุกตัวหน้าอย่าทุกทนบุญญาณิปกตานิเมบนพ้องที่ข้าทำจบช่วยอำนวยสุภาผลสุขังจติวิทังเทนตุให้สุขสามสองคนมาตังให้โลดถึงนิพพานผ่านอิมินายกรรมเมนาด้วยบุญนี้ที่เราทำอิมินาอุติเสนาจาและติดให้ปวงสัตว์เขปาหังสุรเพเจวาเราพันได้ซึ่งการตัดตานุปาทานาเชทนังตัวตัณหาอุปาทานเยสันตาเนหินาธรรมาสิ่งชั่วในดวงใจยาวานิพานาโตมะมังเอาเฉพาะตัวนั้นอันนั้นไม่เต็มเอาเฉพาะตัวนั้นใช่เปิดด้วยกันเปิดด้วยมาลายสิ้นจากสันดานยะถาชาโตภเวทุกภพที่เราเกิด
โอโชจิตตังสติปัญญามีจิตตรงและสติทางปัญญาอันประเสริฐสัลเลโควิริยัมหินาพร้อมทางความเพียรเลิศเป็นเครื่องกูดกิเลสหายภาลาลพันตุโนกาสังโอกาสอย่าเพิ่งมีเอามานี่กับใส่นี่เอามาตรงนี้เอามาตรงนี้ใส่นี่กับเอาใส่นี่กับเป็นช่องประตูสลายทำลายล้างความเพียรจงเอาตัวนี้เลยเอาตัวนี้กันเลยเอาตัวนี้กันเลยพุทโธวรณาธัมโมนาโชวารตโมพระธรรมที่พึงอุดมนาทุกขเทกพุทโธจาพระปัจเจกพุทธสงฆ์สังโฆนาโชตโรมะมังขอพระสงฆ์ที่พึงพยอมเตโสตมานุภาเวนะด้วยอานุภาพนั้นมาโรกาสันตพันตุมาขอหมู่มารอย่าได้ชมอาสาปุญญานุภาเวนะด้วยเหตุบุญทั้งสิบปองมาโรกาสันตพันตุมาอย่าเปิดโอกาสแช่มันเถิดต่อไปก็ได้อารัธนาพระกรรมฐานกันพุทธาราธนานังธัมมาราธนานังสังฆาราธนานังอาปมาโนพุทโธอาปมาโนธัมโมอาปมาโนสังโฆนะโมพุทธายะนะโมธัมมายะนะโมสังฆายะพุทโธเมนะโตธัมโมเมนะโตสังโฆเมนะโตพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชานิพพานาปัจจโยโหตุข้าพเจ้าทั้งหลายขออาราธนาคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์อันข้าประมาณมิได้มาเป็นที่พึ่งที่ระลึกถึงจงช่วยอภิบาลรักษากายวาจาใจของข้าพระเจ้าทั้งหลายให้ตั้งมั่นอยู่ด้วยธรรมเจริญไปด้วยธรรมพร้อมทั้งให้เจริญด้วยสติปัญญาญาณเข้าถึงธรรมอันเป็นเครื่องพ้นทุกข์ให้ถึงซึ่งสันติสุขเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานโดยไพบูลย์ทุกประการและจงยังประโยชน์ให้ถึงพร้อมทั้งส่วนตนบุคคลอื่นชีวิตอื่นอันเป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายช่วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นตลอดกาลนานเถิดเล็กๆเอาขยับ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 ให้มันเข้าหน่อยขยับตัวมาได้พอดีไหมครับพอดี
เลยช่วงลำดับต่อนนี้ไปก็เป็นช่วงของการภาวนากันนะถ้าญาติโยมที่มาร่วมทำวัดสวดมนต์แล้วก็ญาติโยมที่อยู่ทางบ้านทางจองก็ดี อยู่ภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางหรือว่าอยู่ต่างประเทศไว้ว่าในแถบเอเชียหรือว่าแถบยุโรปอเมริกาอะไรก็ช่วงนี้ก็ช่วงภาวนากับพระคุณเจ้านะภาวนากันให้เอาขาฝาวางบนขาซ้ายมือฝาวางบนมือซ้ายนั่งให้กายของเราเนี่ยมันตรงนั่งสบายนะแล้วก็หลับตาหลับตากันหลับตาเรียกว่าสงบข้างนอกรู้ตื่นภายในนะตื่นด้วยอะไรด้วยตัวรู้นะให้เราท่านทั้งหลายได้ภาวนากันอาศัยธรรมชาติของความไม่สงบก็อาศัยจิตที่ไม่สงบเพราะโดยปกติจิตก็เป็นผู้หวั่นไหวอยู่แล้วจิตก็ไม่สงบอยู่แล้วนะเพราะจิตที่มากระทบกับผัสสะก็ไม่สงบโดยปกติเพราะว่าพื้นฐานทำไมเราถึงไม่สงบมีงานวิจัยออกมาว่าให้ผู้ใหญ่คือที่เรียงลำดับอายุไปนะเด็กที่ตั้งแต่ภาวนาได้ตั้งแต่7 ขวบขึ้นไปก็ไล่ก็ไปถึงเด็กที่อยู่ในระดับประถมก็เอามาภาวนาแล้วก็เด็กที่ตั้งแต่มัธยมไปถึงม.5 หรือว่าม .6 ถึงปริญญาตรีกลุ่มคนนี้ก็อีกกลุ่มหนึ่งพอจบจากปริญญาตรี26ถึง30สมมุตินะก็เอาไปภาวนาถึง50หรือว่า60หรือว่าตั้งแต่50ขึ้นไปถึง70-80ที่ภาวนาท่านบอกว่าการภาวนานี่แตกต่างด้านจิตใจที่คือความสงบความสงบเนี่ยมันเหมือนกันเด็กที่อยู่อายุตั้งแต่7 ขวบไปถึงป.6เนี่ยอันนี้จะภาวนาได้เร็วนะภาวนาได้เร็วรักษาสงบเร็วมากแต่ไม่สามารถที่จะรักษาจิตของตนเองได้นะเรียกว่า
สงบเร็วแต่ก็หมดเร็วสมาธิเนี่ยนะส่วนเด็กที่สูงขึ้นไประดับมัธยมถึงมหาวิทยาลัยนะเด็กที่เริ่มเป็นหนุ่มเป็นสาวกำลังเรียนหนังสือกำลังทำอะไรอันนี้ก็สงบช้าฝ่าเด็กที่อายุถึงป .6 นะแต่ก็พอสงบแล้วก็รักษาจิตได้ในส่วนของระดับหนึ่งนะก็เริ่มโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่แล้วก็สามารถรักษาได้ดีอยู่นะแต่ไม่ค่อยนานอยู่ได้ไม่นานเหมือนกันเพราะว่ามันคอยจะออกมันคอยจะหลุดไปสมุดที่ว่าง่ายเนี่ยก็คือว่าเด็กเนี่ยมันไม่ได้มีสัญญาอดีตก็เลยภาวนาได้ง่ายแต่ก็รักษาจิตไม่ค่อยได้ส่วนเด็กที่โตขึ้นมาจนถึงระดับมหาวิทยาลัยมันก็ได้นะแต่ว่ารักษาจิตก็ไม่ค่อยอยู่เหมือนกันภาวนาก็ง่ายอยู่เพราะได้ศึกษาเรียนรู้ด้านสัญญาด้านผัสสะที่เข้ามากระทบเนี่ยมันก็ยากอยู่เนาะมีน้อยผู้ใหญ่ไม่จะยากมีน้อยก็เลยสงบได้ง่ายเด็กมีสัญญาน้อยสงบเร็วแต่รักษาจิตได้น้อยนะผู้ใหญ่ก็เช่นเดียวกันถ้าเทียบการภาวนาไปถึงตั้งแต่ผู้ใหญ่ที่อายุมากขึ้นไปเนี่ยตั้งแต่30ไปถึง60 70อันเนี้ยภาวนานี่อันนี้ภาวนานี่สงบช้าหน่อยสงบช้านะสงบช้าเพราะมัวแต่มีติดอยู่ในสัญญาติดอยู่ในสัญญาในความจำเพราะอะไรเพราะได้ผ่านโลกมานานได้เห็นโลกมานานได้ศึกษาผัสสะมาเยอะนะศึกษาโดยที่ไม่ได้ตั้งใจไม่อยากจะรู้เรื่องของความโกรธความโลภความหลงความสำคัญมั่นหมายตัวเองไม่อยากรู้แต่ก็ต้องรู้ไม่อยากสร้างปัญหาให้กับตนเองคือทิฏฐิมานะไม่อยากสร้างปัญหาหรือว่าตัณหากับตนเองเพราะขาดสติมันมาเองเพราะเราไม่มีสติผู้ที่ได้ผ่านโลกมานานนั่งภาวนาเนี่ยโอ้ยกว่าจะได้เนี่ยมันใช้ระยะเวลาแต่ถ้าภาวนาได้แล้วเนี่ยก็จะรักษาสมาธิของตนเองที่ได้ที่ถึงไว้อยู่ได้ยาวนานเดี๋ยวจนเกิดวิปัสสนาญาณก็ได้ง่ายขึ้นนะเหมือนกับว่าจิตที่ได้ถูกสั่งสมอบรมมาเห็นประสบการณ์จากผัสสะจากโทษของความโลภความโกรธความหลงความสำคัญมั่นหมายตนเองก็เลยทำให้ตนเองโกรธหรือว่าชอบใจตนเองไม่ชอบใจอย่าเกิดเป็นลักษณะเช่นนี้นะลักษณะเช่นนี้เห็นมานานและเข้าใจโลกท่านเรียกว่าเข้าใจโลกเหมือนเราท่านทั้งหลายลองนึกถึงพระยศกุลบุตรที่บารมีเก่าได้สั่งสมมาได้เรียนได้สั่งสมมาด้วยของเก่ามาแรงและก็มาอยู่กับปัจจุบัน
ยัสสะกุลบุตรอยู่กับปัจจุบัน อยู่กับปัจจุบันก็เห็นความสุขความสบายเป็นภัย ความสุขความสบายเป็นภัยเห็นโทษของความอยู่สุขสบาย กินข้าวแทบจะป้อนอยู่แล้วพอโตแล้วเนี่ยนะมีความเป็นอยู่โอ้ยก็เรียกว่าในเมืองพาราณสีเนี่ยถ้าใครอยากจะเห็นเทวดาเดินดินเนี่ยต้องไปดูที่ยัสสะกุลบุตรนี่นะเพราะว่ามีความสุขที่มนุษย์ในบนดินในโลกเนี้ยมนุษย์ในโลกนี้เขามีความสุขที่จะสรรหามาได้ไม่บกพร่องด้วยกามคุณห้านะเพราะว่าบางคนนี่ยังบกพร่องก็คือว่าท่านเองอยู่ปราสาท3 ฤดูเหมือนกันนะห้องหออะไรอยู่3 ฤดูนะอยู่3 ฤดูกันนั่นเป็นลักษณะมีความสบายทุกอย่างนะเมื่อมีความสุขความสบายแล้วเนี่ยท่านก็ทำไงนะไปทำไงท่านทั้งหลายลองนึกภาพดูยัสสะกุลบุตรอยู่แล้วสบายเมื่อความสบายเพราะความสบายเป็นโมหะเป็นความหลงจนถึงญาณแก่กล้าเห็นนางรำนางฟ้อนแสดงกริยาการไม่พึงประสงค์ถ้าญาณยังไม่แก่กล้านี่อาจจะบ่นบ้างอะไรบ้างในเวลายามหลับนอนนะแต่เมื่อยามแก่กล้าแล้วกลับมองเห็นโอ้อันนี้เรานี่กำลังอยู่ในคุกจะต้องหนีออกแล้วทำยังไงหนีออกให้ได้หนีออกให้ได้ยังไงท่านก็เลยหนีเห็นเลยใส่รองเท้าทองคำเก่าๆเดินออกมาบนว่าที่นี่วุ่นวายเนาะหรือว่าที่นี่มันวุ่นวายที่นี่ยุ่งเยอะวุ่นวายเนาะเดินมาด้วยอำนาจของบุญเก่าและอำนาจของเกิดมาในชาติสุดท้ายเดินไม่ได้เดินไปไหนแต่เดินจากบ้านเคหสถานของตนเองออกมาที่นี่นะออกมาเมืองนะออกจากเดินจากในเมืองเข้ามาสู่วัดก็คือวัดป่าก็ใช่ก็คือป่าอิสิกตนะมฤคทายวันเป็นสถานที่ที่บำเพ็ญของนักพรตในสมัยก่อนเพราะอยู่ห่างจากเมืองแล้วก็ไม่ไกลเกินก็สามารถเดินเข้าไปพิจารณาหรือว่าบิณฑบาตภิกษาหารได้โดยไม่ยากเป็นที่อยู่ท่านก็เดินเข้าไปเดินไปก็บนไปสมมติเราออกมาสัก3 ทุ่ม 4 ทุ่มหรือว่า5 ทุ่มเงี้ยนะเขาหลับหมดแล้วก็เดินจนถึงเช้ามืดนะเช้ามืดพระผู้มีพระภาคเจ้าของเรา
ได้พระผู้มีพระภาคเจ้าของเรานี่ก็ได้เห็นเนาะวันนี้ลูกของมหาเศรษฐีจะได้ออกบวชจะได้บรรลุธรรมวันนี้พ่อแม่อดีตภรรยาก็จะได้บรรลุธรรมเมื่อท่านเห็นแล้วในตอนเช้ามืดท่านออกไปเดินจงกรมพระผู้มีพระภาคเจ้าของเราตอนเช้ามืดนี้ท่านออกเดินจงกรมทุกวันเลยเดินเสร็จแล้วก็ออกไปโน่นไปเตรียมตัวบิณฑบาตต่อพักผ่อนของพระองค์ก็คือนั่งสมาธิพักอริยบทเตรียมตัวออกไปเดินสมาธิบิณฑบาตในยามเช้าในขณะที่เดินยัสสะกุลบุตรก็เดินบนไปที่นี่วุ่นวายเนาะที่นี่ขัดข้องเนาะแต่ของเราก็อยู่ไม่ค่อยสุขใจเนาะเนี่ยนะเดินหนีความสุขโลกอันจอมปลอมที่คนทั่วไปที่ญาณอย่างก็หลงไหลพอใจยินดีเพลิดเพลินนะพอใจยินดีเพลิดเพลินลุ่มหลงในวัฏสงสารเมื่อไปถึงพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วพระผู้มีพระภาคเจ้าของเราบอกว่าที่นี่ไม่วุ่นวายที่นี่ไม่ขัดข้องนั่งลงเราจะแสดงธรรมให้ฟังโอ้ท่านได้ยินคำว่าไม่วุ่นวายก็มีใจสงบปีติเบิกบานใจมีใจมีสติมีใจเบิกบานใจรีบเข้าไปกราบพระผู้มีพระภาคเจ้าพอไปกราบแล้วก็นั่งสงบพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงธรรมให้ฟังธรรมของคฤหัสถ์ผู้ที่มีทรัพย์มากหรือว่าลูกของท่านมหาเศรษฐีกันเรื่องที่แสดงครั้งแรกเรื่องของอนุปุพพิกถากันนี้มีพระผู้มีพระภาคเจ้าของเรายุคพระพุทธเจ้าของเราแสดงอนุปุพพิกถามากที่สุดอนุปุพพิกถานี่พระคุณเจ้าก็อาจจะระลึกละรู้แล้วก็คือเรื่องของทานกถาศีลกถาสวรรค์สวรรค์พรรณนาสวรรค์แล้วก็ได้กล่าวโทษถึงความไม่แน่นอนของสวรรค์ถึงจะมีความสุขแต่เป็นความสุขที่ไม่แน่นอนและก็ออกจากความให้ออกจากความสุขไม่แน่นอนเพราะว่าความสุขชนิดนี้ยังมีทุกข์เจือปนอยู่พอหมดบุญก็ต้องไปประสบทุกข์ท่านก็เลยแสดงเนกขมะคาถาคือการออกบวชประพฤติปฏิบัติเหมือนพระคุณเจ้ากำลังนั่งภาวนาพอจบลงพระยัสสกุลบุตรยัสสกุลบุตรก็ได้บรรลุเป็นพระโสดาบันแล้วก็นั่งอย่างนั้นอาจจะนั่งหลับตาหรือลืมตาตอนเช้าสว่างแล้วแม่เขาก็จะไปดูเป็นห่วงลูกนะแม่ของยัสสกุลบุตรเนี่ยก็เป็นห่วงลูกก็ไปดูไป
ไปปลุกลูกว่าไปดูลูกชาย ไปดูไปเห็นไปถามน่ะนางที่นางฟ้อนนางดนตรีก็หลับไหลไม่มีใครรู้เลยแม่ยศก็มาดูก็ถามไม่มีใครรู้จักเลยไม่รู้ว่ายศไปทางไหนแม่ยศกุลบุตรแกก็โอ้ยเป็นทุกข์ร้อนใจรีบไปบอกพ่อก็ประชุมคนในบ้านให้แยกย้ายกันตามหาด้วยอำนาจบุญเก่าบารมีเก่าก็ผลักดันให้พ่อของยศกุลบุตรขี่ม้ามาได้เรื่อยเรื่อยมาจนถึงป่าอิสิปตนาขณะนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงเล็งเห็นว่ายศกุลบุตรถ้าฟังอนุปุพพิกถาอีกครั้งหนึ่งก็จะได้บรรลุเป็นพระอรหันต์พระผู้มีพระภาคเจ้าก็เลยใช้ฤทธิ์บังไม่เห็นแต่ยศเห็นท่านก็ไม่พูดเพราะท่านกำลังมีความสุขที่แท้จริงจากผลของการบรรลุธรรมพอจบลงยศกุลบุตรแล้วพ่อของยศกุลบุตรท่านมาเห็นพระผู้มีพระภาคเจ้านั่งอยู่องค์เดียวกลางแจ้งเนี่ยนะก็มาถามว่าท่านสมณะเห็นลูกชายผมไหมพระผู้มีพระภาคเจ้าก็บอกว่าดูก่อนกหบดีนั่งลงใจเย็นๆนะเดี๋ยวเราจะกล่าวธรรมให้ฟังพระผู้มีพระภาคเจ้าก็แสดงธรรมเรื่องเดิมคืออนุปุพพิกถาทานคาถาศีลคาถาสวรรค์เนกขัมมะแล้วก็จบลงด้วยอริยสัจสี่นะพอจบลงด้วยอริยสัจสี่ก็คือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคที่จบลงด้วยอริยสัจสี่ก็คือว่าเมื่อได้ออกเนกขัมมะได้ออกปฏิบัติสมาธิภาวนาจิตใจเนี่ยสงบลึกซึ้งแล้วขณะนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ทรงเล็งเห็นว่าโอ้ยจิตใจตอนนี้สงบไม่มีนิวรณ์อุปมาเหมือนผ้าขาวเราจะย้อมสีใดก็ได้พระผู้มีพระภาคเจ้าก็เลยแสดงอริยสัจสี่คือทุกข์สมุทัยเหตุของทุกข์และก็นิโรธคือที่ดับทุกข์แล้วก็มรรคคือข้อปฏิบัติเข้าไปสู่ความดับทุกข์พอจบธรรมเทศนาพ่อของยศกุลบุตรก็ได้บรรลุเป็นพระโสดาบันส่วนยศกุลบุตรก็เหมือนกับทบทวนในอริยสัจสี่อีกครั้งหนึ่งเรื่องของโทษเรื่องของความทุกข์จบลงท่านก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์นั่งอยู่ในที่นั้นเองบรรลุเป็นพระอรหันต์ในชุดของลูกมหาเศรษฐีผู้ไม่ใยดีต่อมรดกหรือว่ามีปราสาทถึง3 หลัง 3 ฤดูเนี่ยได้บรรลุเป็นพระอรหันต์มีความสุขสงบพระผู้มีพระภาคเจ้าก็คลายฤทธิ์
แล้วพ่อของยัสสะกุลบุตรท่านก็บอกว่า โอ้กลับบ้านเถอะลูกเอ้ยเพราะลูกเป็นประดุจดุจแก้วตาดวงใจของแม่ของเจ้าถ้าลูกไม่กลับแม่ของเจ้าก็จะหาชีวิตได้ไม่ก็คือตายอ่ะพระผู้มีพระภาคเจ้านะยัสสะกุลบุตรก็มองไปทางพระผู้มีพระภาคเจ้าเพื่อจะเตือนบ่งบอกคำถามนะพระพุทธเจ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าของเราพระพุทธองค์ก็ทรงตรัสว่าดูก่อนกหบดีถ้ายัสสะกลับไปในสภาพของคฤหัสถ์เพศของคฤหัสถ์เนี่ยจะมีชีวิตอยู่ไม่เกิน7 วันแต่ถ้ายัสสะได้ออกบวชก็จะมีอายุเขาเรียกว่ามีอายุตามอายุไขนะมีอายุไปถึงว่ามีอายุ80-90 ปีก็จะมีไปตามอายุไขอยู่เพื่อเกื้อกูลชาวโลกพ่อซึ่งได้บรรลุธรรมแล้วเข้าใจธรรมแล้วว่าอริยทรัพย์อันประเสริฐได้ถึงแล้วไม่สงสัยในธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าท่านก็เลยบอกว่าโอ้ถือว่าเป็นความโชคดีของลูกยัสสะนะท่านเศรษฐีก็เลยบอกขอนิมนต์พระพุทธเจ้านะพร้อมทั้งภิกษุสงฆ์ทั้งหมดเนี่ยในวัดเนี่ยมีกี่รูปตอนนั้นก็มี5 รูปนะก็คือปัญจวัคคีย์ทั้ง5ก็อาจจะเป็นการนิมนต์ครั้งแรกของโลกก็ได้ที่นิมนต์พระภิกษุทั้งหมดพร้อมทั้งพระพุทธองค์ที่นิมนต์ทั้งหมดเข้าไปแล้วพอพ่อรู้ว่าพระพุทธเจ้าทรงรับนิมนต์แล้วก็กลับไปบ้านบอกให้เขาทำกับข้าวคอยถวายพระพุทธเจ้าทรงเป็นประมุขพอถวายเสร็จเรียบร้อยพอเสร็จแล้วพอพ่อกลับไปแล้วท่านยัสสะท่านก็ขอบวชพระผู้มีพระภาคเจ้าท่านก็บอกว่าเธอจงเป็นภิกษุมาเถิดธรรมเรากล่าวดีแล้วนะธรรมเนี่ยเรากล่าวดีแล้วก็คือเป็นพระอรหันต์นั่นเองไม่ต้องบอกว่าจงทำที่สุดแห่งทุกข์เถิดอันนี้สำหรับผู้ที่ยังไม่หมดกิเลสอันนี้ท่านบอกว่าทำเรากล่าวดีแล้วจงทำที่สุดแห่งทุกข์เถิดนะท่านก็ได้ประพฤติปฏิบัติชุดของจีวรพร้อมทั้งบาทบริขาร8ก็เกิดขึ้นกับยัสสะไม่ต้องไปตัดเย็บจีวรไม่ต้องไปเสาะแสวงหาบาทบางท่านก็สงสัยว่าบาททิพย์นี่เกิดอย่างไรบาทหรือว่าชุดบริขาร8เกิดขึ้นด้วยอำนาจของบุญที่พระรูปนั้นอย่างยัสสะเนี่ยท่านได้เคยบำเพ็ญมาบริขารได้เคยถวายมาบริขาร8ก็จะเกิดขึ้นมีชุดมีจีวรเรียบร้อยนะพอได้เวลาพระผู้มีพระภาคเจ้าพร้อมภิกษุสงฆ์
ตอนนั้นก็มีพระอรหันต์เกิดขึ้นในโลก6 รูปถ้ารวมพระพุทธองค์ด้วยก็เป็น7เดินกันไปบางท่านก็สงสัยว่าเดินไปหรือหอกไปคงจะเดินกันไปค่อยๆเดินโดยยัสสะกุลบุตรเป็นปัจฉาสมณะนะเป็นปัจฉาสมณะครั้งแรกก็ได้เดินเข้าไปบิณฑบาตบ้านกหบดีเศรษฐีแล้วพอไปถึงก็ได้ถวายภัตตาหารจบถวายเสร็จแล้วพระผู้มีพระภาคเจ้าก็แสดงธรรมซ้ำกันอีกก็คืออนุบุพพิกถาจบลงแม่ของยัสสะกุลบุตรก็ได้บรรลุเป็นพระโสดาบันอดีตภรรยาก็ได้บรรลุธรรมกันนี่คือในส่วนหนึ่งที่มีความสำคัญเนาะสำคัญที่เราท่านทั้งหลายต้องระลึกว่านี่ยัสสะกุลบุตรนี่เป็นผู้เบื่อต่อทรัพย์นะคือผู้ที่เกิดชาติสุดท้ายเนี่ยทรัพย์ไม่สามารถจะดึงดูดให้อยู่กับโลกได้ไม่สามารถที่จะดึงดูดให้บุคคลนั้นอยู่ด้วยนะด้วยอำนาจของโภคทรัพย์นะแต่ถ้าไม่ใช่ชาติสุดท้ายแล้วก็ยังเพลิดเพลินยังพอใจยินดีต่อวัฏฏะสงสารนะยังยินดีต่อวัฏฏะสงสารวัฏฏะสงสารมันก็เกิดอยู่อย่างนี้เกิดดับตายเกิดตายนะแต่ชาติใดเกิดมาเป็นมนุษย์ก็โชคดีไปชาติใดไม่ได้เกิดเป็นมนุษย์ก็โชคร้ายไปนะอย่าไปเกิดในอบายภูมิอย่าไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานอย่างเงี้ยนะถ้าไปเกิดเป็นเทวดาก็โชคดีไปได้2 ภพเนี่ยก็ถึงจะโชคดีภพเทวดากับภพมนุษย์นะรวมไปถึงพรหมโลกด้วยคือว่าโชคดีแต่ว่าที่เหลือนั้นก็ไม่ดีไปอบายดีที่ไหนมีแต่ความทุกข์ไม่มีความสุขกายสุขใจอะไรนะให้เราท่านทั้งหลายได้ภาวนากันอีกสักระยะหนึ่งจนกว่าจะได้เวลาเหมาะสม
การภาวนาของเราในค่ำคืนนี้ก็สมควรแก่เวลานะให้เราท่านทั้งหลายทำความรู้สึกตัวทั่วพร้อมขยับขยายการภาวนาจะได้แผ่เมตตาพร้อมกันสัพเพสัตตาอาเวราหุนตุขอสัพพันสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดจงเป็นสุขเถิดอย่าได้ต่อกันและกันเลยอาพยามปัจจาโวหนตุจงเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอานิคาโหนตุจงเป็นสุขเถิดอย่าได้ทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันตุจงมีแต่ความสุขกายสุขใจรักษาตนให้รอดพ้นจากเวรภัยอันตรายทั้งปวงทุกทั่วหน้าเถิดการทั้งบุญพลังไม่สัพเพภวันตุเตขอสัพพันสัตว์ทั้งหลายทั้งเหล่านั้นจงเป็นผู้มีส่วนเสวยผลบุญที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้บำเพ็ญแล้วนี้เถิดสาธุนิมนต์นะนิมนต์ดูน้ำปานะกันมาถวายอันนี้ให้สามเณรเป็นผู้ถวายแรงเพื่อจะได้เรียกว่าให้เป็นบุญเป็นกุศลนะเนาะสามเณรนี่ที่เขาปล่อยปลาปล่อยนกเนี่ยมาจากสามเณรนะพระคุณเจ้าเคยเจอไหมที่มาของปล่อยนกปล่อยปลาไปซื้อชีวิตโคชีวิตควายแต่ฝ่ายไม่ค่อยนิยมปล่อยเนาะไปซื้ออะไรกันหลายอย่างเนาะเดี๋ยวนี้ก็ระดับใหญ่ๆหน่อยก็ซื้อช้างซื้อช้างที่เขาเลี้ยงไว้ใช้งานแต่ช้างเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้ใช้งานไม่เหมือนสมัยก่อนเขาลากจูงกันนะก็ไม่ได้ใช้งานแหละก็ไปซื้อมาปล่อยให้เป็นอิสระกันนะสามเณรเนี่ยนะก็มีว่าตำราเขาบอกว่านะสามเณร
อาจารย์ท่านมีญาณพิเศษรู้ว่าเนนเนี่ยอายุสั้นจะตายแล้วพูดง่ายๆไม่เกินอาทิตย์เนี่ยตายบอกไหนจะตายก็กลับไปตายที่บ้านนะก็กลับไปเนนก็กลับไปก็เดินไปเผอิญไปเจอไอ้นั่นน่ะปลามันอยู่ในหนองน้ำมันแห้งนะเนนก็เห็นว่าโอ้ยสระใหญ่มันอยู่ข้างหน้านี่มันสระนี่มันแห้งนะเนนมีจิตเมตตาก็โอ้ยบ้านก็อยู่ไม่ไกลนะเดี๋ยวค่อยๆเดี๋ยวเอาปลาเนี่ยไปปล่อยก่อนนะก็เดินไปปล่อยขนไปปล่อยหมดเอาจีวรห่อไปค่อยๆจีวรห่อไปปล่อยปลาจนหมดไปถึงบ้านเนนก็ไม่รู้ว่าเนนเนี่ยอายุสั้นแหละก็เลยไปถามว่าไปโอ้ยแม่ก็ดีอกดีใจว่าลูกเนนกลับมาบ้านดีเราก็ดีใจถวายน้ำปานะบ้างตอนบ่ายแล้วเนาะก็ถวายก็นอนพักแล้วก็ตื่นมาก็สวดมนต์ไหว้พระเจริญภาวนาไปเนาะเสร็จแล้วท่านก็ไปโน่นเนาะได้เวลาท่านก็บอกกับแม่ว่าลากลับลากลับไปหาอาจารย์อาจารย์ก็นับว่านั่งแผ่เมตตาให้กับเนนว่าเนนเขาสิ้นอายุแล้วก็ไปอยู่สุคติเป็นสุขเถิดนะเนนเราก็แผ่เมตตาไปพอวันที่8ก็กลับถึงวัดก็โอ้ยอ้าวเนนยังไม่ตายเหรอถามมันนะแล้วที่ไปนี่ทำอะไรบ้างท่านว่านะโอ้ยพอดีกับผมแล้วไปเจอปลาก็เลยมันอยู่ในหนองน้ำมันแห้งแล้วทางภาคกลางเขาเรียกว่าปลามันตกในคลักแห้งก็เลยจับเอาไปปล่อยก็เลยบอกโอ้ยสาธุเธอให้ชีวิตเขาให้ชีวิตผู้อื่นเธอก็ได้ชีวิตก็เลยเป็นที่มาของการปล่อยปลาปล่อยปลาปล่อยนกปล่อยปลาปล่อยนกบางที่บางวัดก็จัดการให้กับปล่อยนกเนาะนกตัวเล็กๆนะไปปล่อยคนปล่อยก็ดีใจได้ปล่อยนกส่วนนกก็ดีใจได้กลับบ้านนกมันได้กลับบ้านมันไม่ได้ถูกจับถูกอะไรมาก็คือนกมันจะมีนกชนิดเดียวนะที่เขาให้กินน้ำกินอาหารพอเสร็จแล้วมันก็จะกลับไปบ้านเดิมมันก็คือเจ้าของเหมือนกับมาทำงานเสร็จแล้วก็กลับไปวนเวียนกันไปบางที่เขาบอกว่างี้นะเอายาวิเศษยาวิเศษแช่มันกินก็คือกัญชาใบกัญชาแช่ไม่ได้แช่เยอะนะแช่พอดีนกมันกินมันไม่ร้องจิกจักอะไรแต่ถึงเวลามันต้องกินน้ำเนี่ยตลอดเป็นว่ากันอย่างนั้นเนอะอันนี้ที่มาของปล่อยแล้วก็เลยปล่อยนกปล่อยปลาเขตของแต่ละเขตก็แตกต่างกันไปอย่างบางที่ก็ปล่อยสัตว์น้ำเนี่ยนะเขต
เขตน้ำก็ปล่อยสัตว์น้ำปล่อยปลาบางคนอยากจะได้อายุเยอะๆนะไปปล่อยอะไรปล่อยเต่าปล่อยเต่าปล่อยปลาป่าก็คือตภาพน้ำเพราะว่าสัตว์2 ชนิดนี้อายุยืนก็ไปปล่อยกันบางคนก็ปล่อยเต่าก็เขียนไว้ที่ชื่อคนไปเห็นก็ไม่กินนะเขาปล่อยสัตว์เขาปล่อยมาก็ปล่อยเต่าไปที่บ้านนะที่สุพรรณนะเขาทำไปอย่างไงเขาไม่กินอ่ะก็เพื่อให้เมื่ออีกคนก็ซื้อชีวิตมาให้แล้วอีกคนก็เจอแล้วก็ปล่อยเต่าคือบ้านเรานี่ถ้าไม่ปล่อยนี่ก็โอ้โหเว้ยว่ะมันกินได้ทุกอย่างเนาะเป็นความเจริญงอกงามด้านโภชนาเก่งทำอาหารได้ทุกอย่างนะลองนึกภาพที่เขาเรียกปลาร้าดาราบางคนก็มาขายน้ำปลาร้าเนาะก็ไม่ต้องเป็นน้ำปลาร้าเขาเรียกที่เขาตั้งชื่อเนี่ยก็ดีนึกภาพปลาเน่าเอามาดองกินได้โอ้เนาะมาดองกินได้มาตำมาคุงมากอใส่เข้าไปโอ้ยคนนี่เก่งคนบ้านเรานี่เก่งเนาะพูดอย่างนี้แสงอรุณจะไปนึกอยากกินส้มตำปลาร้าไม่ได้นะจะนึกก็เป็นทิพย์ไปก่อนเนาะเป็นของทิพย์นะนี่โดยมากจะฉันของทิพย์มโนเนาะมโนเป็นนิพนึกไปฉันของทิพย์ไปเยอะโดยมากจะฉันของทิพย์กันตอนบ่ายๆยิ่งถ้าไปอินเดียเนี่ยโอ้ยอาหารทิพย์นี่มันเยอะเนาะไปผู้ที่ไปหลายๆปีแล้วจะนึกถึงอาหารทิพย์เนาะมันทำให้อาหารเป็นวัฒนธรรมนะจนเป็นสัญญาเกิดนะเกิดเป็นสัญญาเกิดกินอาหารทิพย์เนี่ยนะกินตึงวันบางคนนี่โอ้ยทีนี้เป็นถึงโยมมีโยมคนหนึ่งเขาไปอยู่ต่างประเทศอยู่ทางอเมริกาโอ้ยไม่มีอาหารทิพย์ไม่มีอาหารที่คนเคยกินพวกปลาร้าบ้างพวกอะไรมันเผ็ดอะไรพวกเนี้ยนะคิดถึงแล้วเหงาต้องไปหากินให้ได้นะต้องหากินได้โอ้ยกินได้สบายเนี่ยที่ยังหากินไม่ได้เขาเรียกว่ากินอาหารทิพย์นึกไงอาหารทิพย์ก็คือนึกจินตนาการสูงตอนนี้พระคุณเจ้านี่ที่ยังไม่เคยไปนี่เดินอยู่อย่างนี้นี่ประเทศไทยนี่โอ้ยสบายท่านไม่ต้องมีอาหารทิพย์ประเทศไทยเนี่ยเทวดาเยอะนะเทวดาเยอะถ้าวัดเราพักที่วัดหรือพักที่ป่าช้าเนี่ยที่ตรงนั้นนะเทวดาเขาอยู่กันอย่างเมื่อเช้านี่โยมเขาถวายจตุปัจจัยเทวดาถวายเทวดาเยอะแต่เทวดาที่อินเดียไม่ค่อยเยอะนะเลยต้องไปทำเองเหมือนเดิมดิ่งตัวนี้นานต้นติดต้นไปด้วยเดี๋ยวมันก็ต้มกะลำอะไรผมเห็นต้มทุก2 วัน 3 วันเว้นที
พระคุณเจ้าก็ฉันเนาะมันไม่มีฉันนี่เนาะฉันเงินไปเห็นมันต้มจืดอะไรของมันอ่ะแล้วทีนี้พอเป็นแต่กะหล่ำบ้างเนาะมีกะหล่ำยืนพื้นเลยนึกถึงแต่วัดวาของตัวเก่าเนาะนึกถึงแต่อาหารทิพย์ที่บาทที่วัดที่บ้านบางท่านน้ำหนักดีพอไปที่โน่นช่วยบอกอาหารสุขภาพลดน้ำหนักไม่เสียเงินสักบาทบุญก็ได้นะพระคุณเจ้าของรูปนะได้บุญด้วยได้บุญได้กุศลพอไปได้บุญได้กุศลลดน้ำหนักก็ได้เดินก็ดีสุขภาพก็ดีทุกอย่างเลยเนาะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งเนาะเป็นอาหารทิพย์ก่อนแล้วก็เป็นอาหารจริงเนาะอาหารจริงมันมาทีหลังเนาะญาติโยมเนอะเตรียมรับพรนะญาติโยมที่อยู่ทางบ้านทางช่องทางอะไรก็แล้วแต่เนอะเตรียมรับพรร่วมอนุโมทนากับเจ้าภาพที่ถวายน้ำปานะให้กับพระคุณเจ้าของเราในค่ำคืนนี้ก็ด้วยอำนาจของทานบารมีคำว่าทุกข์คำว่ายากคำว่าขัดสนคำว่าอับจนคำว่าไม่มีจะได้มีแก่ท่านทั้งหลายไปจนถึงทุกภพทุกชาติจนถึงชาติสุดท้ายให้ได้เข้าถึงฝั่งของพระนิพพานด้วยเถิดสัพพโรกาวิเนโมอันโตอันสัพจิตโตอันสัพพเวรามาติกันเนียมพุทโธอันจตุวังภวันสัพวิวาจันตุสัพพโรสันตุมาภวะอภิวาจันสิริสนิจวุฒาปัจจายโนจันตาธรรมาวันทันสาธุสาธุคุกเข่าขึ้นเดี๋ยวกับพระลาภากันอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวะภะคะวันตังอภิวาเทวะคะโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนัมมัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะสาวกสังโฆสังฆังนามามิมาตัมปิตุโคนังอาหังวันทามิครูอุปัชฌาย์อาริยังคุณังอาหังวันตาสงฆ์กับพระเดชพระคุณพร้อมกันขอหาพระภิกษุสงฆ์พร้อมกันแล้วกราบ
ญาติโยมกราบพระทุกองค์เนอะกราบกราบกราบสาธุสาธุนิมนต์พระคุณเจ้าอนุโมทนากับญาติโยมที่มาทำวัดกันเนอะโอ้โชคดีนะ